นับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ผมขอบอกก่อนนะครับว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นร้อนแรงระดับประเทศนะฮะตั้งแต่ท้องถิ่นจนถึงทำเนียบรัฐบาลเลยนะครับเริ่มต้นที่ท้องถิ่นกันก่อนนะฮะโกงสอบครับคุณผู้ชมครับจุดพีคที่ถูกเปิดเผยออกมาจากพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ฮะออกมาเปิดเผยเอกสารสำคัญที่เป็นการชี้ว่ามีการเตือนภัยก่อนหน้านี้มีการเตือนภัยบอกว่าเนี่ยมันอาจจะมีการทุจริตการสอบกันซึ่งเอกสารฉบับนี้ออกมาพฤศจิกายนปีที่แล้วซึ่งออกมาก่อนที่จะมีการสอบซะด้วยซ้ำโดยเขาบอกว่าพฤติกรรมการโกงสอบก็คือด้วยการเปลี่ยนกระดาษคำตอบเอ้าทำไมเหตุการณ์นี้การออกมาเตือนภัยมันจึงไปตรงหรือคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เพิ่งถูกจับขึ้นได้เหมือนเอามาวางก๊อปปี้กันเลยนะฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องที่ให้ชวนคิดต่อว่าขบวนการนี้มันจะต้องใหญ่โตเบอร์ไหนล่ะครับที่สามารถที่จะเคลียร์ทางสลับกระดาษคำตอบได้สะดวกขนาดนี้และใครกันแน่ที่เป็นบิ๊กเนมหรือว่า last boss ที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังก็ต้องมาติดตามนะฮะคุณผู้ชมครับว่าขบวนการในการจับคนโกงขบวนการในการจับคนที่อยู่เบื้องหลังมันล่าช้าหรือว่ามันเร็วขนาดไหนมันอาจจะเป็นดัชนีชี้วัดก็ได้นะครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังน่ะใหญ่แค่ไหนถ้ายิ่งช้ายิ่งไม่มีคำตอบยิ่งไม่เคลียร์ก็แสดงว่ามี power มากหรือเปล่านี่คือหนึ่งเรื่องส่วนอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับข้าราชการนะในปีงบประมาณ 2570 นะฮะ 4-5,000 คนนะครับเขาบอกว่าจะมีโครงการ Early Retire ออกมาครับโดยการพุ่งเป้าอายุ 40 ขึ้นไปนะฮะแต่ก่อนนี้คือเวลาเราบอก Early Retire ก็ประมาณสัก 55 ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับกลุ่มก็คือกลุ่ม 40 ขึ้นไปเพราะเขามองว่าให้ Early Retire ออกมาก่อนจะได้มีเวลาในการปรับตัว Up Skill ตัวเองหารายได้นะก่อนที่จะเกษียณจริงๆ Early Retire ครับคุณผู้ชมเขาบอกจะต้องจำกัดงบ เพราะว่างบมันมีจำนวนจำกัดก็เลยหาช่องทางตรงนี้ออกมาร้อนๆหนาวๆกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดกันนะครับคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนี้อีกประเด็นหนึ่งครับท่านวันมูฮัมหมัดนอมัตทาออกมาจี้นะครับบอกให้ยุบกอรมนไปเลยเพราะทำงานซ้ำซ้อนกันนะครับทำงานซ้ำซ้อนและมีผลงานเด่นก็คือใช้กลไกรัฐไปยิงสสในพื้นที่ชายแดนใต้อีกด้วยโอ้โหดุเดือดนะฮะท่านวันนอเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้เราต้องมาพูดคุยกันแน่นอนฮะในประเด็นนี้ปิดท้ายด้วยรัฐมนตรีที่โลกลืมนายกเขาพูดชัดเจนนะครับเป็นการส่งสัญญาณไปที่คณะรัฐมนตรีหรือเปล่าไม่แน่ใจรัฐมนตรีมีทั้งหมด35ท่านนะครับโฆษกทีมโฆษกอีก4ท่านแต่ทำไมเวลาเกิดเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับรัฐบาลเนี่ยจะต้องเป็นท่านนี้ท่านเดียวล่ะครับที่ออกมาตอบแล้วคนอื่นว่ายังไงล่ะครับกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวใช่ไหมที่จะต้องมารับเรื่องฮะแล้วรัฐมนตรีท่านอื่นๆว่ายังไงซึ่งท่านนายกก็พูดชัดเจนนะเฮ้ยรัฐมนตรีที่โลกลืมนั่นหมายความว่าผมก็อาจจะลืมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะอ้าวนี่ส่งสัญญาณนะจะปรับคณะรัฐมนตรีใช่หรือไม่มาวิเคราะห์กันฮะแบบถึงพริกถึงขิงนะครับท่านแรกครับอาจารย์พิเศษวิชาการสื่อสารทางการเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับอาจารย์วรนัยวณิชกะครับสวัสดีครับอาจารย์โกครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับครีเอทีฟโฆษณาและนักออกแบบแคมเปญการเมืองนะครับคุณประกิตกอบกิจวัฒนาสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์แมวครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถมไม่เถียงนะครับเอาเรื่องของรัฐมนตรีโลกลืมก่อนเลยนะอาจารย์แมวมีการตั้งข้อสังเกตว่าในรัฐบาลชุดนี้มีรัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ย35 คนครับและยังมีทีมโฆษกอีก4 คนเอากันตรงๆอ่ะจำกันได้ไหมว่าใครเป็นใครยังไงบ้างนะครับแต่คนที่ต้องออกมาตอบคำถามแทบทุกประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจความมั่นคงการทุจริตทุกอย่างเลยอ่ะเรื่องร้อนๆอ่ะจะมีอยู่หลักๆเหมือนจะมีแค่คนเดียวหรือเปล่าครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับจนท่านนายกออกมาเตือนรัฐมนตรีในคณะว่าหากใครไม่ยอมสื่อสารนำเสนอผลงานให้ประชาชนได้รับรู้แล้วก็อาจจะกลายเป็นรัฐมนตรีโลกลืมและนายกก็อาจจะลืมตามไปด้วยนะฮะฟังเสียงท่านครับกระจกส่องตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ผู้ทำโพลแล้วก็ขอบคุณผู้ที่ให้การทำโพลมา มันก็ต้องสะท้อนก็ต้องฟัง เราเคยป๊อปปูล่ามาคราวนี้ป๊อปปูล่ามันน้อยลง ก็แสดงว่ามันต้องมีปัญหาตรงไหนใช่ไหมเราก็ต้องไปนั่งเร่งแก้ไขผมสนใจโพลมาตลอด ผมก็มาจากโพล 2%ตอนนี้ยังโชคดียังเหลือตั้ง 21%นะก็อย่าให้มันลงกลับไปที่ 2%ต้องเร่งทำให้มันกลับไปที่เดิมให้มากที่สุด ต้องถือว่ายังสื่อสารไม่ดีอ่ะเขาต้องยอมรับ อย่างเย็นนี้ผมก็เชิญรัฐมนตรีมาประชุมแทบทุกคน ถ้ายังเป็นรัฐมนตรีโลกลืมอยู่ นายกก็จะลืมบ้างนะก็ถ้านายกลืมก็คือก็ไม่จำเป็นต้องมีเขาอยู่ในคณะรัฐมนตรี อาจารย์แมวฟังท่านนายกพูดแบบนี้แล้วเนี่ยมันสะท้อนถึงปัญหาในรัฐบาลชุดนี้อย่างไรบ้างหรือเปล่าครับก็แน่นอนนะครับนี่ผมคิดว่ามันคือเขาเรียกอะไรนะประเด็นของท่านก็จะพูดถึงเรื่องว่ารัฐมนตรีโรคลืมเนาะทีนี้เราก็ต้องดูว่าไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสำคัญนะบนบ่าของการรับผิดชอบเนี่ยหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องรับผิดชอบทุกๆเรื่องที่มีส่วนสำคัญ ส่วนการท่านจะกำกับใครต่อใครเนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีโดยตรง ทีนี้เรื่องสถานการณ์วันนี้นะครับเรื่องที่ใหญ่ที่สุดคือเรื่องของการโกงสอบข้าราชการท้องถิ่นนะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครตอบได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะอะไรฮะก็ท่านนายกควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยก็พูดง่ายๆว่าแล้วท่านจะให้ใครมาตอบล่ะก็ท่านเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่จะต้องตอบเรื่องนี้ที่สุดเพราะท่านกำกับดูแลท่านกำกับดูแลด้วยถูกไหมฮะแน่นอนทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่นำโดยท่านอนุทินเนี่ยแต่เราจำไม่ได้เลยว่ารอง4ท่านของมหาดไทยเนี่ยคือใครซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ผมคิดว่าท่านเองก็คงอยากให้รัฐมนตรีช่วยเหล่านี้มาช่วยแก้ปัญหามาช่วยชี้แจงมาช่วยทำสื่อสารให้กับท่านถ้าฟังจากประโยคที่ท่านพูดนะแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้มันใหญ่จนเรียกว่าผมคิดว่าท่านเจ้ากระทรวงต้องเป็นคนชี้แจงเองเพราะฉะนั้นงานทั้งหมดมันก็ไหลไปอยู่ที่ท่านถูกไหมแต่อันนี้เรายังไม่ต้องเราพูดถึงปัญหานี้ก็อันเดียวก่อนนะมันยังมีอีกอย่างหลายอย่างมันยังมีหลายเศรษฐกิจปากท้องอันนั้นอีกหลายเรื่องแล้วก็เราก็จะเห็นด้วยว่ามันคือหลายคนที่อยู่ในชุดอนุทินหนึ่งเนี่ยไม่ว่าคุณสุปจีไม่ว่าจะท่านศรีศักดิ์ไม่ว่าจะใครต่อใครเนี่ยจริงๆก็รู้สึกตอนหลังๆก็บทบาทก็น้อยหายไปด้วยส่วนหนึ่งส่วนท่านอื่นๆนี่เราไม่ต้องพูดถึงเนาะจริงๆคือท่านอื่นๆนี่เราก็ไม่รู้จักมาตั้งแต่แรกแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองภูมิอาจารย์อาจารย์แมวดูนะฮะว่าคณะรัฐมนตรีหรือว่ากระทรวงไหนเนี่ยมีท่านไหนเป็นรัฐมนตรีมีท่านไหนเป็นรัฐมนตรีช่วยบ้างทีนี้อย่างที่บอกครับว่าจริงๆไอ้เรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันก็ต้องดูไปกับสถานการณ์ที่ของรัฐบาลที่เกิดขึ้นด้วยถูกไหมฮะมันคือคนอื่นที่มันไม่ได้อยู่ก็อันเดอร์เรดาร์หรืออยู่นอกเรดาร์ของประชาชนอย่างเงี้ยมันพูดให้ตายมันก็คนก็ไม่เก็ตหรอกถูกไหมแต่ว่าเรื่องใหญ่ๆที่เป็นเรื่องสำคัญเนี่ยพอสุดท้ายแล้วนายกรัฐมนตรีต้องเป็นคนตอบท่านก็ต้องรับผิดชอบท่านรับผิดชอบแล้วเป็นเรื่องใหญ่มากเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ละเรื่องเนาะแต่ละเรื่องเป็นเรื่องใหญ่มากถูกมันใช้ระดับรัฐมนตรีโนเนมมาตอบก็ไม่ได้ด้วยนะก็เป็นไปได้แต่ให้ความเป็นธรรมนะกับรัฐบาลกับคณะรัฐมนตรีเป็นไปได้หรือเปล่าอาจารย์โก้ที่บางท่านอาจจะเป็นแบบเนื้อหาคือ no talk action only ก็คือเฮ้ยพูดน้อยแต่มีผลงานทำงานหนักเงียบๆก็เลยไม่ค่อยออกสื่อกันคือก็ต้องรอดูว่าจะมีแอคชั่นออกมาจริงหรือเปล่านั่นก็คือผลงานและถ้าความเป็นธรรมนะครับก็คือ3 เดือนแรกมันคงไม่มีผลงานอะไรออกมาเป็นชิ้นเป็นอันแต่สิ่งที่คุณสามารถพูดได้ก็คือว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ในกระทรวงของคุณและเพื่อจุดประสงค์อะไรสิ่งเหล่านี้คุณสามารถพูดอธิบายให้ประชาชนเข้าใจได้วิเคราะห์สถานการณ์ให้ประชาชนเข้าใจได้และก็สื่อสารกับประชาชนได้แต่ทีนี้สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นเพราะอะไรเรามีทางเลือกอยู่2 ทางนะครับสำหรับบรรดาที่เป็นรัฐมนตรีทุกคนทางเลือกทางหนึ่งก็เป็นรัฐมนตรีที่โลกลืมทางเลือกอีกทางหนึ่งก็เป็นรัฐมนตรีที่โลกด่าคุณจะไปทางไหนลองมาดูรัฐมนตรีที่โลกไม่ลืมกันนะครับคุณพิพัฒน์ไม่มีใครลืมแต่คุณพิพัฒน์ก็โดนด่าตลอด
ใช่ไหมครับตั้งแต่เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนลงกับน้ำมัน มาเรื่อง Land Bridge มาเรื่องอยู่ดีๆเลขาของตนต้องลาออก เพราะว่าอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับการโกงข้อสอบตามข่าวก็ไม่รู้ก็โดนด่าหมดใช่ไหมครับคุณชัยชนกชิดชอบโลกไม่ลืม แต่ก็โดนด่าเพราะว่าเรื่อง THAI passport นะครับนี่คือโลกไม่ลืมก็เลยโดนโลกด่าเพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นรัฐมนตรีคนอื่นๆผมอาจจะอยากให้โลกลืมก็ได้แต่อยากให้โลกลืมเพราะว่าอะไรเพราะถ้าหากว่าผมเป็นรัฐมนตรีที่ชื่อแรกชื่อลูกเทพนามสกุลณบ้านใหญ่ผมก็รู้ตัวว่าผมไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีอะไรที่เหมาะสมจะมานั่งตรงนี้ แต่ผมได้มานั่งตรงนี้และถ้าผมเสนอหน้าออกมาทำให้โลกไม่ลืมก็อาจจะโดนด่าได้เพราะฉะนั้นนิ่งๆ เซฟตัวเองไว้ดีกว่าอย่างนี้เหรอ เฉยๆเซฟตัวเอง เอาแต่ท่านนายกเหมือนส่งสัญญาณแล้วนะถ้าเซฟตัวเองไม่มีผลงานเงียบขนาดนี้อาจจะโดนปรับออกนะ คือ เป็น เอา ไปได้ ดี หรื ก อ ว่า เปล่า ครับว่านายกท่านอย่าไปโทษรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีช่วย เพราะว่าทุกคนในครม.นายกแต่งตั้งมาเอง นายกแต่งตั้งมาเอง คุณเลือกเขามาเอง เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำงาน ครับ ไม่ดีไม่เข้าตาหรือไม่ทำงาน ความผิดครึ่งหนึ่งอยู่ที่เขา อีกครึ่งหนึ่งอยู่ที่คุณ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนทั้งครม.ก็เปลี่ยนไป แต่อย่าลืมว่าครม.ทั้งครม.รัฐบาลทั้งรัฐบาลประเทศชาติทั้งประเทศ ความรับผิดชอบอยู่กับบุคคลคนเดียวนั่นคือนายกรัฐมนตรีผู้ที่มีอำนาจบริหารสูงสุดในประเทศไทย เพราะฉะนั้นนี่เป็นสัญญาณแล้วมาว่าน่าจะมีการปรับคณะรั ก็ ฐมนตรีเร็วๆนี้แล้ว ก็ ถ้าพูด น่าจะ ขนาดเนี้ย นะครับจริงๆ เพราะว่ามรสุมปัญหาที่เข้ามาในแต่ละเรื่องนะมันพูดง่ายๆ มันมีสารปนเปื้อนเรื่องของการทุจริตนะครับ หรือเขาเรียกอะไรนะฮะเขาเรียกนะส่อว่าจะ สอบว่า ทุจริต มีแวว ครับ มี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าแน่นอนเรื่องการปรับครม.ผมคิดว่าหนึ่งคือรัฐมนตรีที่ไม่มีฝีมือก็ปรับใหม่ กับอันหนึ่งคือตัดตอนปัญหา การปรับครม.ก็คือตัดตอนปัญหาใช่ไหมฮะก็เขาเรียกนะจัดการเรื่องนี้ให้มันออกไปนอกกระแส แล้วก็ทำให้เรื่องของการปรับครม.กลับเข้ามาอยู่ในกระแสของผู้คน แล้วมันก็ทำให้ก็ได้นะหน้าตาของรัฐบาลอาจจะมีก็นะหน้าตาโฉมใหม่ แล้วก็อาจจะเกิดการแอคชั่นต่อไปว่าจะเกาใครมาก็เป็นไปได้ครับ ก็เป็น แต่ว่าแต่แน่นอนผมคิดว่าก็ดูเหมือนว่าจะส่งสัญญาณว่าน่าจะมีการปรับ เพราะว่าผมคิดว่าเพเชอร์ท่านเยอะนะถ้าผมดูจากท่านสัมภาษณ์รอบหลังๆมา2-3 รอบเนี่ยมัน เครียด มันเครียดแล้วก็รู้เลยว่าเรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าที่รัฐบาลจะมาดำก็เลยนะ ที่อย่างที่เราเห็นนะว่าช่วงแรกๆใช่ไหมฮะเรื่องโกงทุจริตการสอบเนี่ยบอกเฮ้ยมีเขาเรียกนะมีคนที่กระทำผิด5 คนอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้เลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่อะคือการที่คุณทำทุจริตขนาดเนี้ยมันทำด้วย5 คนมันทำไม่ได้หรอก ซึ่งจะไปสอดคล้องกับสิ่งที่พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ได้โพสต์ไว้เดี๋ยวผมจะไปไล่นะฮะแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตจากเรื่องของรัฐมนตรีโลกลืมนะครับ ครับ ต่อกันฮะโซเชียลเขาไปหากันว่าเอ๊ะคุณสุปจีหายไปไหน ครับ โลกลืมหรือว่าเราลืมเราไม่ได้ลืมนะคุณสุปจีไปหายไปไหน Facebook แฟนเพจสุปจีสุธรรมพันธ์นะครับออกมาโพสต์บอกว่าอยากรู้ว่าสุปจีหายไปไหน กดติดตามเพจกระทรวงพาณิชย์ครับเพราะเพจนี้สุปจีทำงาน ไม่ว่างโพสต์บ่อยๆนะฮะแล้วก็มีแฮชแท็กจากใจแอดมินนะครับแล้วก็ทีมแอดมินนะครับผู้สื่อข่าวก็นำประเด็นนี้ไปสอบถามกับเจ้าตัว คุณสุปจีตอบนักข่าวว่าอะไรไปฟังกันครับ พี่แตมอยู่นี่พี่แตมอยู่นี่ก็อยู่นี่ไงคะอยู่นี่ไงคะ ปจีไม่หาย อยู่นี่ละค่ะ พี่แต้มเป็นเพราะแบบว่าท่านนายกครับแมวครับต้องเปิดเพจเลย ไม่มีอะไรอ่ะพี่แตมไม่มีอะไรค่ะคนที่มาเป็นประชุมก่อน ปจีไม่มีหาย อ้าวสุปจีไม่มีหายท่านนายกการันตีด้วยแบบนี้ ก็แสดงว่าที่เตือนว่ารัฐมนตรีโลกลืม ก็ไม่น่าจะมีคนที่ชื่อสุปจีอยู่นั้นใช่หรือไม่ นั่นหมายความว่าการถ้าสมมติเกิดมีการปรับคณะรัฐมนตรี ท่านสุปจีก็ยังอยู่ใช่หรือไม่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียว เดี๋ยวกลับมาให้ทั้งสองท่านวิเคราะห์พูดกันต่อ และรัฐมนตรีโลกลืม ผมอยากจะถามทั้งสองท่านนะครับ ว่ากระทรวงต่างๆ เอาหลักๆเนาะว่าใครเป็นรัฐมนตรี ใครเป็นรัฐมนตรีช่วยดูว่าทั้งสองท่านจะตอบได้หรือเปล่าโลกลืมจริงๆหรือเปล่าแล้วคุณผู้ชม
ช่วยกันตอบกับผมไปพร้อม ๆ กันนะครับ และแน่นอนสิ่งที่คุณตุ้มนะฮะหนุ่มเมืองจันทร์โพสต์เกี่ยวกับการโกงสอบเขาบอกว่ามีข้อมูลเขารู้กันตั้งแต่สอบแล้วว่า อาจจะมีการโกงสอบในการเปลี่ยนคำตอบ ซึ่งมันคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าเขารู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเขาเลยตั้งคำถามนะครับว่าสุดท้ายมันเป็นขบวนการใหญ่ใช่หรือไม่ที่อาจจะมีแบ็คหนาจริง ๆ พักสักครู่ช่วงหน้าติดตามครับ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียน ยาหอมเม็ดซองแดง เวชพงศ์โอสถ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับมาถกไปเถียงครับยังอยู่กับอาจารย์แมวอาจารย์โก้นะครับพูดคุยกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับคุณสุภจีไม่มีหายที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดแบบนี้นะครับแต่เอาจริง ๆ ความคาดหวังกับประชาชนช่วงแรกใช่ไหมครับคุณสุภจีมาร้อนแรงมาฮอตมากเลยนะครับแต่เอาจริงๆนะอาจารย์โก้ถ้าสมมติรัฐมนตรีหรือใครก็แล้วแต่ในคณะรัฐมนตรีไม่เก่ง PR ไม่เป็นก็เท่ากับว่าทำงานหนักแค่ไหนประชาชนก็ไม่ได้รับรู้ถูกต้องไหมมันต้อง PR เป็นจะใช้คำว่า PR เลยครับมันต้องใช้คำว่ามันต้องสื่อสารเป็นแต่การสื่อสารนั้นถ้าประชาชนจะซื้อมันจะต้องแบงค์อัพด้วยสาระและผลงานอย่างจริงจังอย่าลืมนะครับประชาชนชาวไทยไม่ใช่โง่ไม่ใช่แค่มา PR พูดมาร์เก็ตติ้งสวยๆเรียงลำดับคำพูดสวยๆออกมาแล้วเราจะเชื่อออโตเมติกไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีผลงานแบ็กอัพด้วยแต่ในเคสของคุณสุปจีเนี่ยคุณสุปจีโลกไม่ได้ลืมแต่คุณสุปจีอาจจะอยากลืมโลกเพราะอะไรครับจะวิเคราะห์ให้ฟังตั้งแต่แรกเริ่มมี Dream Team ขึ้นมาเนี่ย3 คนสุปจีเอกนิติกับคุณศรีศักดิ์นะครับคือคุณเอกนิติกับคุณศรีศักดิ์ก็เป็นเทคโนแครตทำงานคุณสุปจีเป็นคนเดียวที่มาจากเอกชนและมาจากสายมาร์เก็ตติ้งและก็ได้รับการชูว่าคนนี้แหละจะช่วยให้ประชาชนนั้นมาเชื่อมั่นในรัฐบาลมาเชื่อมั่นในสีน้ำเงินมาเชื่อมั่นในภูมิใจไทยตั้งแต่รัฐบาลอนุทินแรกไปจนถึงการเลือกตั้งไปจนถึงเดือนแรกของรัฐบาลชุดนี้นะครับคุณสุปจีจะอยู่ข้างหน้าตลอดจะพูดตลอดจะมาร์เก็ตติ้งตลอดและผู้คนก็ชอบพอสมควรแต่พอมาถึงเดือนแรกของรัฐบาลอนุทิน2อะไรเกิดขึ้นขายทุเรียนต่างๆนานาโดนฟาดทุกเรื่องโดนด่าทุกเรื่องเพราะฉะนั้นผมว่าณตอนนี้การถอยไปก้าวหนึ่งของคุณสุปจีเนี่ยมันอาจจะเป็นยุทธศาสตร์ก็ได้ก็คือว่าเอาละคุณสุปจีณตอนนี้อาจจะตระหนักแล้วว่ามาร์เก็ตติ้งการเมืองกับมาร์เก็ตติ้งเอกชนมันคนละเรื่องกันเอกชนไม่มีคนจ้องคอยด่าแต่การเมืองจะมีคนจ้องคอยด่าเพราะว่าเราเป็นประชาชนเงินภาษีของเราเสียงโหวตของเราอนาคตของเราเพราะฉะนั้นเราจ้องจับตาอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณสุปจีอาจจะตระหนักว่าเฮ้ยการเมืองกับเอกชนไม่เหมือนกันทำเหมือนกันไม่ได้เพราะฉะนั้นถอยหลังไปก้าวหนึ่งเข้าไปในกระทรวงพยายามที่จะสร้างผลงานและเมื่อมีผลงานออกมาจริงๆแล้วเอาผลงานนี้มาสื่อสารกับประชาชนอันนั้นคือสิ่งที่คิดวิเคราะห์อย่าง positive กับคุณสุปจีว่าถอยหลังไปทำงานจริงเพื่อที่จะเอาผลงานออกมา Creative โฆษณาแน่นอนแหละการโฆษณาคือการประชาสัมพันธ์แบบหนึ่งให้คนได้เห็นถูกต้องไหมฮะและได้เชื่อในสิ่งที่เราทำคราวนี้อาจารย์แมวถ้ามองตรงนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์ตอนนี้น่าจะเป็นกระทรวงที่น่าจะต้องทำงานหนักสุดข้าวของแพงขึ้นเขาก็ต้องสื่อสารออกมาให้เห็นว่าเขาจัดการยังไงครับก็จริงๆคล้ายๆกับอาจารย์โก้พูดเมื่อกี้นะครับคือจริงๆผมคิดว่าหลังจากตอนที่คุณสุปจีแกมาทำเรื่องทุเรียนเรื่องมะพร้าวเรื่องอะไรเนี่ยแล้วแกก็โดนสังคมหวดหนักมากนะครับผมคิดว่าแกก็พยายามจะถอยตัวเองกลับไปทำงานอันนี้ต้อง to be fair ผมคิดว่าแกก็แบบแกก็อาจจะรู้สึกว่าไอ้การที่มาทำเรื่องของ PR Marketing หรืออีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ตอบแกก็ผมคิดว่าผมก็ได้ข่าวมาว่าแกก็ทำงานอยู่ในระดับหนึ่งนะคือมีหลายเสียงพูดว่าแกก็ทำงานอยู่ในกระทรวงระดับหนึ่งก็ผมคิดว่าแกอาจจะเปลี่ยนแผนแทนที่จะเขาเรียกอะไรนะฮะต้องการเอาตัวเองไม่ไปอยู่ในสปอตไลท์แต่ว่าเอาตัวเองกลับไปทำงานหนักมากกว่าทีนี้ผมว่าพอเวลามันทำอย่างเนี้ยมันก็ขาดจุดหนึ่งคือว่าผลสุดท้ายคุณเป็นนักการเมืองคุณก็ต้องหมั่นสื่อสารเนาะอันนี้คือแนะนำจากคนที่เป็นคือควรจะหมั่นสื่อสารไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ที่ไอการสื่อสารเนี่ยคุณจะทำยังไงให้มันเหมาะสมเนี่ยคือผมคิดว่าถ้าคุณเกินเส้นไปนิดนึง
อย่างที่อาจารย์โก้พูดว่าคนไทยก็ไม่ได้โง่นะเขาก็จะจับออกว่าเฮ้ยเรื่องนี้คุณทำแล้วมันเหมือนกับคุณทำเป็นอีเวนต์แต่ถ้าคุณสื่อสารดี ฮะ แล้วคุณเขาเรียกนะพูดกับประชาชนบนการแก้ไขปัญหาของคุณบอกว่าคุณอาจจะได้ผลลัพธ์อีกแบบหนึ่งซึ่งผมคิดว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณสุปจีอาจจะต้องไปแกอาจจะไปปรับทำงานของวิธีการทำงานของแกอยู่ซึ่งหลังจากที่อย่างที่บอกว่าแกโดนหวดมากๆผมว่าแกก็คง เสียศูนย์ไปเหมือน เสีย กัน ศูนย์ นะ ไปเหมือนกัน แกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยกลับมาแบบมานั่งทำงานอยู่ในทำเนียบ หรือกลับมานั่งอยู่ทำงานกระทรวงดีกว่า แต่ทีนี้ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งที่มันสำคัญคือตอนนี้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยมันเป็นกระทรวงที่ใกล้ชิดกับปากท้องของประชาชนที่สุด คือเวลาคุณทำอะไรเนี่ย คุณจะโดนจับจ้องมากที่สุด เฮ้ยพาณิชย์ทำอะไรยังเนี่ยเรื่องนี้ทำยังข้าวของขึ้นมันทุกวันทั้งวันเนี่ยซึ่งมันรอคำตอบจากคุณสุปจีหมดเลยทีนี้ถ้าคุณยิ่งเงียบ ยิ่งไม่รู้เลย ก็ยิ่งไม่รู้อีก ทำอะไร ว่าเฮ้ยคุณไปทำอะไรถูกไหมฮะคือผมคิดว่าควรจะต้องสื่อสารคุณสุปจีก็ต้องสื่อสารแต่สื่อสารยังไงให้รู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ทำงานอยู่เนี่ยมันคืออะไรถูกไหมคุณแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนยังไงนะครับแต่ไม่ต้องไปทำแบบอีเวนต์ครับตอนแรกๆเพราะว่าอันนั้นมันก็เป็นดาบอีกคมหนึ่งที่ทำให้เขา มันก็มีวิธีในการสื่อสารแหละ ถูก เข้าใจ แต่พอเขาเลือกคุณสุปจีเลือกเงียบ อย่างที่อาจารย์โกพูดนะครับคือมันก็เป็นยุทธศาสตร์แกอาจจะแบบเอ้ยฉันเลือกเงียบดีกว่าไปทำงานแต่กลายเป็นปัญหาอีกว่า การเลือกเงียบมันก็เลยมันก็หายไปเลยมันทำไมไม่มาสื่อสารไอ้การไม่สื่อสารเนี่ยมันเลยกลายเป็นแบบเฮ้ยเหมือนแบบเฮ้ยหรือว่าแกหนีปัญหาวะ มันคิดได้สองอย่าง มันคิดได้สองมุม ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่านักการเมืองเองก็ต้องระวังท่าทีอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่า ครับ ผู้คนอาจจะตีความผิด ครับ ครับ ถ้าอย่างนี้พูดถึงเรื่องของรัฐมนตรีโลกลืมนะฮะถามทั้งสองท่านแบบง่ายๆรวมถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะพิมพ์เข้ามาได้นะครับเอาอย่างนี้รัฐมนตรีสร้างผลงานจนเราจำหน้าได้มันก็มีใช่ไหมต้องไหมครับแต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องมาดูนะฮะว่ารัฐมนตรีท่านอื่นๆ เราจะจำกันได้หรือเปล่านะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมี4คนนะฮะมี4คนนะคุณผู้ชมครับซึ่งจริงๆ4คนนี้เป็นรัฐมนตรีที่เอาเข้าตรงๆก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกันนะ จะให้ผมแข่งกับอาจารย์โก้ไหม จำได้ไหม สี่คนนี้มีใครบ้าง ใครตอบก่อนชนะอะไรอย่างเงี้ยไอ้ผม พูดตามตรงผมได้แค่คนเดียว คนเดียวคือ คุณพาราดอน เหมือนกันครับจำคุณพาราดอนได้คนเดียว และ คุณ จำ พาราดอนปริศนานันทกุล และจำได้เพราะว่าเมื่อตอนเป็นรองประธาน รองประธานสภา ลุกขึ้นยืนใช่ไหมครับแล้วทุกคนก็ ก็ เงียบแต่ตอนนั้นเขาเด่นมากก็เป็นฮีโร่จำได้เพราะเรื่องนั้นไม่ได้จำได้เพราะว่าเป็นสำนักนายกรัฐมนตรีณตอนนี้ แต่รู้ว่ามีเขา คือผมก็พอจำได้เพราะว่าก็แกก็มามีบทบาทในการวิวาทะกับคนที่เห็นแย้งกับรัฐบาลอยู่หลาย ๆ ครั้งนะครับ อย่างเมื่อวานเองคุณพาดอนเองก็พูดใช่ไหมว่าแบบอยากให้เห็นใจรัฐมนตรีลูกเทพอยากให้เวลาก็แล้วเวลาพิสูจน์ม้าอะไรนะระยะทางพิสูจน์ม้า การเวลาพิสูจน์คนนะครับ อันเนี้ยคุณพาดอนแกพูดเมื่อวาน อันนี้คือมันสำนวนจีนเลยนะ คือผมเข้าใจว่าวันนี้ไอ้ประโยคนี้ที่พูดออกมาเนี่ยผมว่าคล้ายๆกับเรื่องที่คุณดินถามผมเมื่อกี้เนี่ยว่ามันมีสัญญาณของการปรับครม.ไหมผมคิดว่าเกี่ยว เพราะว่าเขาพูดเรื่องนั้นน่ะผมคิดว่าที่เขาพูดคำนี้คือมันเหมือนเขาก็ต้องการเวลาในการพรูฟตัวเองด้วยเหมือนกัน อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญนะครับแต่การสื่อสารต่อสาธารณะในชุดนี้นะฮะ4ท่านนั่นนะครับมันดูเหมือนจะเงียบๆเนาะโดยเฉพาะคุณสุขสำรวยเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับ ครับ คุณสุขสำรวยวันธนียกุลหรือว่าเจ๊รวยนะฮะคุณผู้ชมครับคนนี้เขาบอกว่ากำกับดูแลกองทุนหมู่บ้าน แต่การประชาสัมพันธ์ผลงานนะครับดูเหมือนเอาผมถามคุณผู้ชมตอนนี้ถามจริงๆเหรอคุณรู้ไหมว่าคนนี้คือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกท่านเนี่ยฮะ เขาคือใคร หรือท่านหนึ่งคุณณภินทรบทบาททำงานเบื้องหลังท่านก็ทำหลายอย่างนะครับ แต่ยังไม่สามารถประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับรู้ผลงานได้อย่างชัดเจนใช่หรือไม่คือท่านนี้ฮะคุณณภินทรศรีสะพางและยังมีคุณสุภมาศอิสระภักดี คุณสุภมาศเนี่ยท่านนี้ก็อาจจะพอเห็นหน้าเห็นตาพอจำได้ นี่คือ4รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีผมขอไปกระทรวงหนึ่งครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นกระทรวงเกรด A นะครับใครคือรัฐมนตรีครับ
สุริยะ สุริยะ โอเค ท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ แต่ถ้าถามว่าใครเป็นรัฐมนตรีช่วย ซึ่งมี2 คนนะฮะถามตรงๆรัฐมนตรีช่วยเกษตรอะ โอ้โห รู้ไหม จำไม่ได้เลยครับ แต่คุ้นว่าน่าจะมีรัฐมนตรีลูกเทพไปเป็นรัฐมนตรีช่วยสักคนหนึ่งไหมในถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เอาชื่อได้เลย จำไม่ได้ ลูกเทพนะบ้านใหญ่ผมบอกแล้วไง แต่จำชื่อไม่ได้แต่จำชื่อไม่ได้แต่จำพอ 2 ท่านนะฮะคุณผู้ชม คุณปิยรัตน์ติยภัยรัตน์ ครับ และคุณวัชรพลขาวขำครับ ครับ อันนี้กระทรวงเกษตรนะฮะตัดภาพมาที่กระทรวงมหาดไทยหน่อยไหม ครับ รัฐมนตรีมหาดไทยคือน ายก ท่านนายก ท่านนายก นี่เราทราบกันในท่านนายกนะครับ โอ้โหแต่ แต่ท่านมีรัฐมนตรีช่วย3 ท่านนะฮะ ครับ รัฐมนตรีช่วย3 ท่านมีใครบ้าง เขามีลูกเทพอยู่ในนั้น ไทย แต่จำชื่อไม่ได้ เศษ ไทย เจเศษไทยเศษ ไทยเศษ เจเศษ หนึ่งนะฮะอีกท่านหนึ่งฮะคุณพลพีสุวรรณชวี ลูกคุณไพโรจน์ใช่ไหม และอีกท่านหนึ่งที่สื่อเรียกว่าโกแพรก็คือคุณวรสิทธิ์ โกแพ เลียงประสิทธิ์นี่ฮะ3 ท่านนี้3 ท่านนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตัดภาพต่อเลยคุณผู้ชมช่วยกันหน่อย รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานใครครับถามตรงๆรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานใครฮะเดี๋ยวจำได้ไหมคุณจำได้ไหมคุณจำได้ไหม นี่ คุณรู้ไหม มาจากเพื่อไทยฮะจากเพื่อไทย จากเพื่อไทยใครฮะคุณเดี๋ยวแป๊บนึงให้เวลา อม คิ ร ด วิ คุณ วัฒ ผู้ชม น์อมรวิวัฒน์ จุลพันธ์ จุลพันธ์ โอเค โทษทีนะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน รัฐมนตรีช่วยล่ะครับ รัฐมนตรีช่วยนี่ก็จำไม่ได้นะครับ รัฐมนตรีช่วย คุณผู้ชมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานใครฮะช่วยกันตอบหน่อยมีไหมไม่มีนะฮะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงานไม่มีนะครับ ผมขอต่อไปที่กระทรวงศึกษาธิการครับ ใครคือรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการครับ คุณประเสริฐจันทร์ลุงทองไหม ไอ้ยะ เก่ง อาม าก จารย์โก้ เก่ง จำได้ มากจำได้ โอเคคุณประเสริฐนะฮะรัฐมนตรีช่วยล่ะครับ มีท่านหนึ่งใช่ไหมรัฐมนตรีช่วยรู้ไหม จำไม่ คุณผู้ชมช่วยกันหน่อย จำไม่ได้ เรากำลังเล่นเกมกันอยู่นะครับรัฐมนตรีโลกลืมที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนพูดเนี่ยนะฮะ ครับ รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการคือ คุณอัครนันท์กันกิตตินันท์นะครับ เอาตรงๆไหมบางท่านผมก็ยังจำไม่ได้เลยนะฮะ ครับโอ้โห ด้วยความ จำไม่ได้เลย นะ ค ฮะ รับนี่ ถ้าอย่างนี้กระทรวงอวนะฮะกระทรวงอว นี่ไงคุณ อาจารย์กระทรวงอวอาจารย์เชน อา อา จา จาร ร ย์ ย์ เช เช น นกระทรวงอว ได้ โอเค อา นะ จารย์เชน ประมาณกระทรวงการคลังกระทรวงการคลัง คุณเอกนิติ อันนี้ ไง ง่าย คุ คุณ ณ เอ เอก ก นิ นิ ติ ติ อันนี้ง่ายใช่ไหม และตอบได้ด้วยว่าไม่มีรัฐมนตรีช่วย รัฐมนตรีต่างประเทศ รัฐมนตรีสีหศาสตร์อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย แล้วก็รัฐมนตรี ดี ดีใครฮะ ชัยชนก แต่สังเกตไหมทุกคนที่เราไม่รู้จัก แต่พอพูดนามสกุลมันก็จะรู้สึกเพราะว่าเขาเป็นลูกของใครสักคน นั่นคือเอกลักษณ์ของรัฐบาล เราจะไม่รู้จักเขา แต่เราจะรู้ว่าเขาเป็นลูกของใคร ก็คือนั่นแหละที่มาของคำคอรหาว่าลูกเทพนับบ้านใหญ่เต็มคอรมอ โอเคอย่าเพิ่งเอานี้ขึ้นเอาในลงก่อนผมจะถามก่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือใครผมขออนุญาตพักสักครู่ผู้ชมพิมพ์เข้ามานะฮะทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมคือใครพิมพ์เข้ามานะครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปประเด็นหนึ่งเรื่องของ Early Retire ครับโครงการเกษียณอายุก่อนกำหนด Early Retire ในปีงบประมาณ 2570 นะฮะเขาบอกรัฐบาลกำลังเตรียมเปิด และเล็งเป้านะประมาณ 4-5,000 คน และไม่ใช่ 55 ปีขึ้นไปแล้วนะฮะเขาเล็ง 40 ปีขึ้นไปนะครับพักสักครู่ช่วงหน้ากลับไปติดตามต่อครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียว กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงครับอยู่กับอาจารย์โก้อาจารย์แมวนะครับพูดคุยกันต่อนะครับผมทิ้งท้ายช่วงที่แล้วนะถามว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งสองท่านทราบไหมครับว่าคือใคร โอ้เนี่ยผมจำแม่นเลย ต้องจำได้เลยฮะ จำแม่นคุณสุชาติชมกลิ่น ตอนแรกผมต้องนึกคนที่ชอบมีเรื่องกับคุณไอซ์วัชนกใช่ไหม ใช่ถูกแล้ว ไม่ คน เขาไม่ได้ชอบมีเรื่องกันแต่ว่า คนที่แบบว่าตอนบนเวทีดีเบตนี่เขาลุกขึ้นยืนขู่คุณธนาธรใช่ไหมคนนั้นใช่ไหม โอ้ไม่น่าจะใช่มั้งฮะนะครับ ผมไม่ค่อยจำบุคคล ผมชอบจำเหตุการณ์ อ๋อ คนนั้นนั่นแหละเซฟทับไลน์
อ๋อโอเคนะฮะอันนี้คือเราแค่ทายชื่อรัฐมนตรีนะฮะคุณผู้ชมครับมีหลายคนก็ทักมาเหมือนกัน อย่างนี้คุณผู้ชมเอาละนี่คือพอประมาณเรื่องของคณะรัฐมนตรีนะคุณผู้ชมครับแต่ผมอยากจะไปประเด็นที่น่าสนใจและประเด็นที่สำคัญอย่างมาก เพราะมันคือโครงสร้างพื้นฐานของข้าราชการท้องถิ่นของประเทศชาติ คุณคิดดูนะครับล่าสุดที่เขาตรวจใช่ไหม15,000การสอบ 5,000 คนเนี่ยปรากฏว่าไปเจอประมาณ 5,000 ถึง 6,000 คนใช่ไหม ใช่ล่าสุดเนี่ย6,000 ที่คำตอบผิดเพี้ยนนั่นหมายความว่าโกงว่างั้นเถอะว่ามีการเปลี่ยนคำตอบกันถึง 6,000 คนนั่นเท่ากับว่า1 ใน 3มีการทุจริตเข้ามาคุณผู้ชมครับประเด็นนี้คุณตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับแกโพสต์นะฮะแกก็แน่นอนแล้วฮะเป็นคอลัมนิสต์นักวิเคราะห์การเมืองชื่อดังอีกคนหนึ่งออกมาโพสต์เอกสารสำคัญกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่กลายเป็นประเด็นชวนคิดครับโดยเอกสารฉบับนี้เป็นเอกสารประชาสัมพันธ์ชี้แจงข่าวลือที่มีกระแสข่าวสะพัดบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับกลิ่นอายการทุจริตเรียกรับเงินในการสอบท้องถิ่นซึ่งในเอกสารมีการระบุตัวเลขอย่างชัดเจนว่าหากเป็นระดับปวสนะอาจารย์แมวอาจารย์โก้ปวสเนี่ยจะเรียกเงินถึง 500,000 บาทโดยประมาณส่วนระดับปริญญาเอกจะเรียกเงินสูงถึง 600,000 บาทโดยมีค่านายหน้าอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 บาทความน่ากลัวที่ระบุในเอกสารนี้ก็คือพฤติการที่บอกว่าผู้ที่ยอมจ่ายเงินก้อนนี้ไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือนะครับเพราะอะไรจะมีกระบวนการคอยเปลี่ยนกระดาษคำตอบให้ก่อนเลยก่อนที่จะนำไปสแกนผ่านเครื่องตรวจข้อสอบนั่นหมายความว่าคนที่โกงคนที่จ่ายตังค์ก็จะกลายเป็นผู้ที่สอบติดทันทีแต่จุดที่พี่ตุ้มเนี่ยตั้งข้อสังเกตจนกลายเป็นปมร้อนก็คือเอกสารเตือนภัยเนี่ยมันออกมาตั้งแต่14 พฤศจิกายนนี่ดูฮะตั้งแต่ปีที่แล้วก่อนจะมีการจัดสอบจริงในวันที่7 ธันวาคมก่อนจะมีการประกาศผลในวันที่20 กุมภาพันธ์ปีนี้นั่นหมายความว่าพฤติการการโกงที่ระบุในเอกสารเตือนเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยทำไมมันละไม้คล้ายคลึงตรงกับรูปแบบการโกงที่เพิ่งถูกจับได้ในครั้งนี้ครับนั่นหมายความว่าแกทิ้งท้ายนะให้คิดนะก็คือกระบวนการโกงใหญ่ขนาดนี้สะดวกโยทินขนาดนี้ตลอดเส้นทางนี้ลำพังแค่ข้าราชการตัวเล็กๆไม่กี่คนน่ะทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมและความช้าหรือความเร็วในการสอบสวนจับกุมผู้ต้องหาหลังจากนี้จะเป็นตัวบ่งบอกและสะท้อนถึงความใหญ่โตของผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้อย่างแท้จริงอาจารย์แนวเชิญวิเคราะห์ครับก็คืออย่างที่บอกนะคือการสอบระดับแบบ 15,000 คนเนี่ยมันตัวเล็กตัวน้อยมันทำเองไม่ได้แล้วก็ด้วยเราดูด้วยอะไรนะมูลค่านะครับของสินบนนะครับคือโอ้โหแต่ผมแปลกใจนิดนึงนะครับทำไมระดับปวสเนี่ยเขาเรียกเก็บ 500,000 ใช่ไหมใช่ปวส 500,000 แต่ปริญญาเอกคุณเรียกเก็บโทษทีผมปริญญาตรีเมื่อกี้ผมพูดผิดผมเข้าใจว่าผมพูดผิดใช่ไหมเป็นปริญญาตรีปริญญาตรีคือ 600,000 ครับก็คือมูลค่าของการคอร์รัปชันเนี่ยมันต่อหัวนี่มันสูงมากนะคือ 600,000อีกอันหนึ่ง 500,000 เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทำคนเดียวไม่ได้คือพูดง่ายๆว่า10 คน 6 ล้านแล้วนะแล้วคุณ6 ล้านค่าการตัวเล็กๆทำได้เหรอแล้วคุณจะไม่ต้องไปจ่ายใครต่อใครที่มันขึ้นข้างบนอีกเหรอคือซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่ายังไงอ่ะมันทำด้วยข้าราชการตัวเล็กๆ5 คนที่คุณกำลังจะที่คุณบอกคุณจะจับแล้วก็จะให้เขาออกจากราชการเนี่ยมันทำไม่ได้มันต้องมีเครือข่ายใหญ่กว่านั้นเพราะฉะนั้นความเร็วความช้ามันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความใหญ่ของ last boss ใช่หรือไม่อาจารย์โก้เอาไปตรงๆอย่างที่พี่ตุ้มเขาตั้งข้อสังเกตคุณผู้ชมคิดตรงกันหรือเปล่าล่ะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะคือว่าผมว่าคงไม่มีคนไทยคนไหนใส่ซื่อบริสุทธิ์ innocent anonymous แอบแบ๊วจนขนาดเชื่อว่านี่เป็นการโกงครั้งแรกที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือหัวใจของคดีนี้สำหรับผมนะครับคือปลัดพิชิตหรือจ่าพิชิตนะครับก็คือขาข้างหนึ่งอยู่ที่ราชการหรือว่าอดีตราชการขาอีกข้างหนึ่งอยู่เอกชนแล้วก็เกี่ยวข้องกับบริษัทเอกชนที่ลงมือแก้ข้อสอบนั่นแหละลงมือแก้ข้อสอบอันนั้นแล้วก็ตามข่าวนะครับการลงมือแก้ข้อสอบก็มีเจ้าหน้าที่ข้าราชการเนี่ยแต่งตัวข้าราชการไปเลยไปสถานที่นั้นแล้วก็ร่วมกันแก้ข้อสอบคุณลองคิดดูเนี่ยคุณแต่งตัวชุดข้าราชการไปช่วยแก้ข้อสอบเนี่ยความละอายแก่ใจไม่มีเลยด้านอย่างมาก
และมันก็แสดงให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทำกัน ธรรมดาซะจนสามารถใส่ชุดยูนิฟอร์มไปแก้ข้อสอบได้ปลัดพิชิตจ่าพิชิตคือหัวใจของคดีนี้ เขาจะสามารถ connect dot ได้หลาย ๆ เรื่อง แต่ อยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน อ๋อ อยู่ไหนหายไปไหนทำไมหาตัวไม่เจอ มาเล่นแต่เรื่องปลาซิลอดีตอธิการบดีอะไรก็ว่าไปเล่นไปไม่ว่านะครับ แต่คนนี้แหละคือหัวใจของคดีนี้จะ connect dot ได้ไปถึงหลาย ๆ ฝ่าย ทั้งฝั่งเอกชนและก็ฝั่งราชการและก็บิ๊กที่เราพูดถึงแต่อีกนั่นแหละหายไปไหน หรือว่ามันจะเหมือนคดีของไอ้ปื๊ดจำได้ไหม Gen X Gen X ใครไม่ใช่ Gen X ก็ไป Google เอง ไอ้ปื๊ดจำได้ไหม30 ปียังหาตัวไม่เจอจะเป็นกรณีเดียวกันหรือเปล่า น่าคิดนะฮะคุณผู้ชมครับ ซึ่งเอกสารฉบับนี้มันออกมาจากในกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นนะฮะที่คุณตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์เอามาโพสต์อะและแสดงว่าเขาก็รู้แล้วมีกลิ่นอายแล้วว่าอาจจะมีการโกงกันเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับผมให้คุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ก่อนนะอาจารย์แมวแป๊บเดียวไปที่ออนไลน์ของเราครับเทเลดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับและยังมีเรื่องราวของ Early Retire ด้วยนะครับ40 อัพเตรียมตัวนะฮะถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยอาจจะมีโครงการดีๆมาถึงมือท่านให้ท่านพิจารณานะครับว่าให้ Early Retire ออกจากข้าราชการพักสักครู่เดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์แต่ทางทีวีนะครับตอนนี้เวลาลงแล้วครับขอบคุณครับอาจารย์ทั้งสองท่านครับเจอกันในออนไลน์โทรไปถึงครับสวัสดีครับกลับเข้ามาครับถกไปถึงช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กันทั้งสองท่านนะครับครีเอทีฟโฆษณาและนักออกแบบแคมเปญการเมืองนะครับคุณประกิตกอบกิจวัฒนาหรือว่าอาจารย์แมวที่ผมเรียกนะฮะคุณผู้ชมครับอาจารย์พิเศษวิชาการสื่อสารทางการเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับอาจารย์โก้หรืออาจารย์วรนัยวณิชกาศนะครับพูดคุยกันอยู่นะฮะคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์กันอย่างต่อเนื่องเข้ามาได้นะครับในรายการณตอนนี้นะฮะคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งที่เราพูดคุยกันอยู่นะฮะแล้วคุณคิดว่าการโกงข้อสอบท้องถิ่นณตอนนี้นะฮะคุณคิดว่าเราจะจับไปถึงตัวการใหญ่ๆได้จริงหรือไม่อาจารย์แมวพูดตรงๆอันเนี้ยมันคือบททดสอบที่สำคัญมากๆสำหรับท่านนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่คือวิเคราะห์ยังไงกับการที่จะหาต้นตอได้จริงๆคือตอนนี้ผมคิดว่านะนายกรัฐมนตรีหนีความรับผิดชอบไม่ได้นะครับทีนี้สิ่งที่ผมสังเกตวันสองวันนี้คือทางรัฐบาลเองเนี่ยจะพยายามไปใช้กลไกของราชการนี่แหละมาช่วยอย่างเมื่อวานมันก็มีข่าวใช่ไหมว่าให้ข้าราชการในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมาช่วย endorse หน่อยว่าไอการสอบท้องถิ่นคราวนี้เนี่ยที่จังหวัดบุรีรัมย์ไม่พบการทุจริตซึ่งผมคิดว่าไอ้ทรงอะไรอย่างนี้เนี่ยมันไม่ควรจะทำนะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้านายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องการให้เรื่องนี้มันพิสูจน์ความเอาจริงเอาจังของนายกรัฐมนตรีผมคิดว่าต้องตั้งคณะกรรมการกลางเข้าไปสอบให้เรื่องนี้มีความกระจ่างชัดนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าเวลาเราพูดถึงข้าราชการมันก็หมายถึงว่าพวกนี้คือค่าแผ่นดินนะคุณมีคนโกงเข้าไปเป็นค่าแผ่นดิน5-6,000 คนเนี่ยคุณว่าประเทศไทยจะอยู่ยังไงนี่แค่ล็อตที่จับได้นะนี่ไม่พูดถึงย้อนกลับไปนะย้อนกลับไปว่าเฮ้ยแล้วไอ้อย่างเนี้ยเรามีข้าราชการที่ช่อฉนที่ผ่านระบบของการโกงมาอีกเท่าไหร่ที่ไปฝังตัวอยู่ในระบบราชการซึ่งผมคิดว่าถ้าท่านนายกรัฐมนตรีจะเอาจริงผมคิดว่าอย่าทำรูปหน้าปัดจมูกแล้วก็ใช้กลไกข้าราชการในกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องมาทำแบบรูปหน้าปัดจมูกซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยแล้วทีนี้ผมประเด็นของคุณกายคุณถามผมเนี่ยคุณหินถามผมเนี่ยนะคือว่าคือประเทศเราเนี่ยมันเป็นประเทศที่แปลกมากอยู่เรื่องแปลกยังไงฮะอาจารย์แมวว่ามาเลยโปรเซสของการโกงอ่ะคือกว่าจะสอบตั้งคณะสอบกว่าจะนำไปสู่กระบวนการฟ้องกว่าจะไปสู่กระบวนการลงโทษใช้เวลายาวนานมากจนบางทีเขาเล่นนั้นเรื่องนี้หายไปจากกระแสสังคมซึ่งผมคิดว่าอันนี้แหละที่มันเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นในกระบวนการเหล่านี้อย่างที่อาจารย์โก้ตั้งข้อสังเกตไว้คือว่าคนโกงอ่ะเขาถึงไม่กลัวเรื่องนี้
เพราะเขาคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำวันนี้เนี่ยหนึ่งเขาก็อยู่ในเส้นในสายของเขาและกระบวนการฟ้องร้องกว่าจะนำไปสู่การลงโทษเนี่ย เดี๋ยวคนก็ลืม เดี๋ยวคนก็ลืมคือเพราะฉะนั้นคนโกงในประเทศนี้ถึงไม่เคยกลัวเพราะว่าไอ้ที่เราบอกว่ากฎหมายเป็นสิ่งกฎหมายต้องมีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเอาเข้าจริงๆผมว่ากฎหมายประเทศนี้เนี่ยทำอะไรพวกนี้ไม่ได้เลย ตัดภาพมานะถ้าเหตุการณ์เนี้มันเกิดขึ้นกับตาสีตาสาธรรมดาคนประชาชนธรรมดาแป๊บเดียวเร็วมากเลยปั๊บเรียบร้อยเลยจับได้เลยนู่นโอ้โหไปถึงสาวถึงบอสถึงลาดบอสถึงซุปเปอร์ลาดบอสเลยทีนี้ที่ผมบอกคุณทิมเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราจะฟ้องร้องพวกกรณีข้าราชการคอร์รัปชันหรือนักการเมืองคอร์รัปชันกว่าจะฟ้องจนเขาเรียกนะจนถึงศาลสุดท้ายแล้วกันจนถึงสิ้นสุดสิ้นสุดเนี่ยอย่างน้อยมี10 ปีเกินบางทีบางคดีอันนี้เราพูดกันแบบถูกไหมฮะนี่ผมคิดว่าไอ้กระบวนการใหญ่ๆโตๆขนาดนี้เนี่ยผมคิดโอ้โหใช้เวลายาวนานซึ่งผมคิดว่านายกมนตรีเองเนี่ยถ้าจะเอาจริงต้องลงมาโอเคอย่างนี้ผมถามทิ้งนะอาจารย์แมวไม่ต้องตอบนะพี่แมวไม่ต้องตอบนะคุณคิดว่านายกมนตรีจะจัดการเรื่องนี้ได้ไหมนี่คือคำถามนะฮะอาจารย์โก้ยังไม่ต้องตอบนะเดี๋ยวให้เวลาอาจารย์โก้นี่คือถือว่าเป็นงานใหญ่ของท่านนายกมากๆเลยนะในการเคลียร์คดีนี้ถูกไหมผมคิดถูกต้องครับแล้วสิ่งที่ท่านสื่อสารออกมาเนี่ยทุกคำพูดทุกกิริยาท่าทางเนี่ยมันจะสะท้อนไปถึงความคิดและความยากของการทำเคสนี้ใช่หรือไม่คือนายกก็พูดห้าวหาญตลอดเวลาแต่ว่าจะทำอะไรได้จริงจังไหมผมว่ามันลำบากมันยากและคงไม่อยากจะทำด้วยคือเราต้องเข้าใจความมหึมาของคดีนี้ก่อนนะครับคือเงินสะพัดเงินที่เอามาจ่ายค่าข้อสอบเนี่ยมัน 4,600 ล้านอันนี้เราพูดถึงแค่ล็อตนี้ล็อตเดียวแค่ล็อตนี้ล็อตเดียวและล็อตนี้เนี่ย 15,000 คน 6,000 คนพบว่าโกงใช่ไหมครับ 6,000 ก็คือ1 ใน 3และเราลองจินตนาการดูถ้า1 ใน 3ล็อตนี้โกงและ1 ใน 3ในล็อตก่อนหน้านี้โกงเข้าไปโดยณตอนนั้นไม่มีใครรู้และจินตนาการดูว่าเรามีข้าราชการสักประมาณ1.6 ล้าน 7 คนในประเทศไทยและ1 ใน 3โกงเข้าไปและ1 ใน 3นั้นแน่นอนต้องถอนทุนและต้องทำกำไรเพราะฉะนั้นประเทศจะหายนะไหมประเทศก็หายนะประเทศก็จะเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับผมอยากจะฉายปัญหาในภาพกว้างคือสังคมไทยเราเนี่ยเราด่านักการเมืองมา20 กว่าปีแล้วซึ่งสมควรโดนด่าประสิทธิภาพต่ำทุจริตสูงสมควรโดนด่าแต่อย่าลืมนะครับนักการเมืองเนี่ยก็สลับกันไปสลับกันมาแดงบ้างฟ้าบ้างเขียวทหารบ้างน้ำเงินบ้างส้มก็ไม่เคยได้กับเขาบ้างแต่ก็สลับกันไปสลับกันมาระบอบการเมืองเราก็สลับประชาธิปไตยบ้างเผด็จการบ้างลูกผสมบ้างและตอนนี้เราลูกผสมอยู่แต่สิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่ไม่เคยไปไหนคือไม่ขยับไม่ขยื่นอยู่ตรงนั้นแหละเติบโตเรืองอำนาจขึ้นเรื่อยๆก็คือรัฐราชการพรรคข้าราชการนี่แหละที่ไม่เคยไปไหนเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจข้อเท็จจริงอันนี้แล้วเนี่ยเราตระหนักกันได้แล้วไม่ว่าปัญหาในประเทศไทยทุกปัญหาเนี่ยมันแก้ไม่ได้ถ้าเราไม่ปฏิรูปโครงสร้างราชการเพราะฉะนั้นคำถามของคุณทินคือนายกจะทำได้ไหมคำตอบคือนายกคนไหนก็ทำไม่ได้ถ้าไม่ปฏิรูปโครงสร้างราชการเศร้ามากเศร้ามากคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งที่ทั้งสองท่านพูดเอาเงี้ยถ้าตีตัวเลขกลมๆก็คือไม่ต้องถึง1 ใน 3ก็ได้แค่ 20% ที่โกงเข้าไป100 คนมี20 คนที่โกงเข้าไปแล้วคุณคิดว่าเขาจะถอนทุนขนาดไหนใช่แล้วเขาเรียกนะฮะแล้วที่ผ่านมาอย่างที่อาจารย์โก้พูดนะครับเรายังไม่รู้เลยพวกนี้ไปเติบโตอยู่ในระบบราชการหน่วยไหนหน่วยงานไหนซึ่งผมคิดว่าอันนี้มีความสำคัญคือผมเรียกว่าคือของเรื่องนี้มันคือการขายชาติประเภทหนึ่งเลยนะคือแล้วผมคิดว่ามันสิ่งเหล่านี้นี่แหละที่มันเป็นตัวกัดกร่อนประเทศที่สุดครับแล้วผมคิดว่ามันเกินคือผมอย่างที่ผมบอกผมไม่เชื่อว่านายกอนุทินจะทำได้ด้วยแต่ผมก็ยังเอาใจช่วยนะถ้านายกถ้านายกอนุทินแบบว่าเขาเรียกนะไหนคุณก็ได้เป็นนายกมนตรีประเทศนี้แล้วเนี่ยคุณจะเสียสละตัวเองในการทำเรื่องนี้ให้โปร่งใส
แล้วก็เพื่อประเทศไทยเนี่ยผมคิดอันนี้ผมเชียร์นะ ต่อให้มันยากผมก็จะเชียร์ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยแล้วก็จะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของนายกด้วย ถ้านายกจัดการ แล้วก็ผมคิดว่าวันนี้นายกมีอำนาจเต็มมือในฐานะนายกมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ถ้าท่านทำเรื่องนี้แบบจริง ๆ จังๆ และเห็นผล และไม่เป็นที่กังขาของสังคม เรื่องนี้จะเป็น ไม่ที่กังขา อะไรที่ฟื้นศรัทธาขอ ท่าน งพรรคเล ถูก ย ผู้สุดท้ายแล้วท่านจะถูกจารึกในประวัติศา ถู ส ก ตร์ เพราะ ว่าท่านเอาจริงเรื่องนี้ ถูก แล้วถกไม่เถียงเราก็จะพูดชมอวยท่าน 7 วัน 7 คืน ใช่คือผม เพ อยาก ราะ ให้ เพราะรายการมีแต่คนบอกว่าทำไมทินด่าแต่รัฐบาลด่าคนนู้นด่าคนนี้เราไม่ได้จะด่านะเรามาวิเคราะห์แล้วแต่ประเด็นคือก็มีคนถามกลับมา แล้วมันมีอะไรให้ชมบ้างวะเราก็ไม่ หน้า รู้ ที่ของสื่อคือตรวจสอบรัฐบาล ถูก ถ้าได้เชียร์รัฐบาลนั่นก็ไปนั่นสำนักโฆษกของรัฐบาล แต่ถ้าเขาทำดีเราเชียร์ ทำดีเราก็ชม ชม ทำดีเราก็ชม ใช่ ใช่ไหมครับ ถ้าสามารถทำได้เนี่ยทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศรายได้สูงภายใน 12 ปี ผมจะมานั่งชมเลย ใช่ ท่านบอกเองไง12 แต่ท่านบอก ปี เองทำได้ผมจะมานั่งชมเลย ถ้าปฏิรูปโครงสร้างราชการ แต่ จัดการไฟนอลบอสของโกข้อสอบไม่ได้ ผมจะมานั่งชม ทุกก่อนที่จะไปถึง 12 ปีว่าเราเป็นรายได้สูงเนี่ยเคลียร์เรื่องนี้ให้ได้ก่อน ให้มันไร้ข้อกังขา จับไอ้โม่งลักลอบน้ำมันได้ผมจะชม เห็นด้วยเลยครับอาจารย์โก้คือ ถ้าคุณปราบคอร์รัปชันได้นะ เงินคุณจะกลับมาในเรื่องของการบริหารประเทศ หรือในเรื่องการพัฒนาประเทศอีกมากมาย ปราบคอร์รัปชันได้ GDP เพิ่มขึ้น เพิ่ อั ม ต ขึ้ โน น มัติ โดย อย่างน้อย อัตโนมัติ 2-3% ไม่ต้องทำ อั อะไร ตโนมัติครับอัตโนมัติไม่ต้องทำอะไรเลย ผมเคยพูดนะ ตอนผมทำอยู่ที่สำนักข่าวแห่งหนึ่งนะผมเคยพูดประเด็นยังไงรู้ป่าวว่าทุกๆปีอ่ะ ครับ เวลาเรามาพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นอ่ะโครงสร้างเหมือนกันหมดเลยสตอรี่ไลน์เหมือนกั ใช่ นเปลี่ยนแค่คาแรคเตอร์ ใช่ แล้วเราก็เอาข่าวเก่าที่เราเคยเล่าเมื่อ 3 ปีที่แล้วเอามาเล่าวันนี้นะแค่เปลี่ยนคาแรคเตอร์หน่อยนะพล็อตคล้ายๆกันหมดเลย ครับ แล้วมันเป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้วผมอยู่ในทำข่าวมันไม่รู้10 กว่าปีเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆใช่หรือไม่ ผมเริ่ม ใครจะเป็นคน break cycle อ่ะนึกออกคน exactly คือ ใครจะเป็นคน break ใคร cycle จะเป็นคนที่บอกตัดจบปึ้ง มันจะไม่มีแบบนี้อีกต่อไป อันนี้คืออาจจะไม่ตระหนัก แต่ท่านจะตระหนักก็ต่อเมื่อเวลาท่านจะต้องไปติดต่อส่วนราชการที่เผอิญหน่วยนั้นอาจจะมีการโกงขึ้นมา โกงเข้าไปถูกต้องไหมฮะเขาก็อาจจะขอถอนทุนคืน ครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติผมจะต้องไปทำเรื่องเนี้ยถ้าทำขั้นตอนปกติโอ้โหรอแล้วรออีกนะทั้งที่มันเป็นอะไรที่มันง่ายมากเลยนะครับ แต่ถ้าไปเสร็จปุ๊บพร้อมกับหล่อลื่น ครับ โอ้โหเร็วมากเลย ครับ ปุ๊บอันนั้นก็คือการโกงแบบหนึ่งถูกไหมทำไมแล้วผมต้องหล่อลื่นน่ะเข้าใจคำว่าหล่อลื่นของผม ครับ ใช่ไหม ครับครับ อัดฉี ต้ ด องหยอด เพื่อที่จะ น้ำมัน ต้องหยอดน้ำมันอ่ะเพื่อให้มันเดินหน้า นี่ก็คือการโกงแบบหนึ่งแล้ว ถูกไหมฮะ ต้องครับ แล้วคุณผู้ชมจะไม่รู้สึกจนกว่าคุณผู้ชมจะไปเจอเอง ถูกต้องครับ ประชาชนไปเจอเอง ก็นี่แหละครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวคือมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องที่เมื่อกี้คุณนินเกริดไว้ตอนต้นเนาะว่า คือผลสุดท้ายแล้วอ่ะวันเนี้ยมันก็ต้องนำมาสู่เรื่องของเรื่องการปฏิรูประบบราชการ คือไอ้การที่เขาเรียกนะคุณรับข้าราชการเข้าไปจำนวนมาก ๆ แต่ไร้ประสิทธิภาพเนี่ยเช่นการต้องมีหลาย ๆ โต๊ะเนี่ยคือพูดง่ายหลาย ๆ โต๊ะเนี่ยบางทีก็ไม่ได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน ประชาชนมันก็ต้องหยอดน้ำมันในทุกๆโต๊ะถูกไหมฮะคือ ทุกฟันเฟือง คือ ต้อง ทุก หยอด ฟัน หมด เฟืองนี่มันต้องหยอดหมด เพราะฉะนั้นไอการที่เกิดช่องว่างอย่างเนี้ยมันทำให้เกิดคอร์รัปชันในทุกโต๊ะทุกเขาเรียกทุกแกลบทุก โดนกันทุกหย่อมย่า หย่อนยา จริง ถูก ๆนี่ผมขอยกตัวอย่าง อย่างที่ อ่ะ ที่ อ่ะ บอกนะว่าอย่างเงี้ยคือหลาย ๆ ครั้งที่เราคุยกันเนาะว่า ครับ วันเนี้ยไม่ต้องหรอกคุณเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยคุณจะไปเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่งเนี่ยโอ้โหใบอนุญาตนี่บางทีแบบ ขอบคุณ อย่าง มาก ต่ำๆ5 ใบ ขอบคุณมากครับ ครับ ที่อาจารย์แมวพูดประเด็นนี้ ผมขอยกตัวอย่างสั้นๆนิดเดียวแล้วเป็นเหตุการณ์จริงที่ผมคุยกับรุ่นพี่ แต่ผมไม่สามารถบอกจังหวัดได้นะครับ ครับ พอบอกปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเป็นใครทำหมู่บ้าน ครับ ทุกอย่างเป็นไปตามแบบแล้ว ครับ ทำเกินมาตรฐานที่เขาตั้งไว้ด้วย พอไปขอปุ๊บตินู่นตินี่ดึงนู่นดึงนี่ดึงนั่นดึงสุดท้ายต้องหล่อลื่น ครับ หล่อลื่นไปแล้วเสร็จปุ๊บ ครับ ไม่จบอีก ครับ หานู่นหานี่เพื่อที่จะหล่อลื่นเพิ่ม
อันนี้ยกตัวอย่างแค่นี้ คือผมถึงบอกว่าวันเนี้ยจริงๆเนี่ยมันเห็นไหมว่าแค่ประชาชนจะใช้ชีวิตหรือทำธุรกิจ แล้วเสียภาษีอย่างถูกต้องให้กับรัฐบาลเนี่ยโอ้โหแต่โปรเซสของรัฐเนี่ยมันเยอะถ้าจนแล้วก็พูดง่ายว่าไม่ได้อำนวยความสะดวกในชีวิตให้กับประชาชน เพราะอะไรล่ะครับ ถูก เพราะเขาต้องการข้ออ้างในการที่จะให้หล่อลื่นได้ไง ถูกก็คือจริงๆเนี่ยเห็นไหมว่าคือจริงๆแล้วถ้าเราลอยถอยกลับมานิดหนึ่งคือการออกแบบโครงสร้างอย่างเงี้ยมันเอื้อให้เกิดการคอร์รัปชัน ขอนิดนึงนะครับ เชิญนะอาจารย์กรม ถ้าเรามองในภาพกว้างเนี่ยสิงคโปร์เกาหลีใต้ใช้เวลา 20 กว่าปี ที่จะเป็นประเทศรายได้สูง มาเลเซียก็ใกล้จะไปถึงตรงนั้นแล้วนะครับแล้วก็ข่าวที่ดังที่สุดช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือเวียดนามแซงเราไปขนาดเศรษฐกิจของเขานี่แต่อยู่ที่ 18,000 USD แล้วของเราประมาณ 17,000 USD ครับ คำถามคือเขาทำได้ยังไง ยกตัวอย่างแค่เวียดนามตั้งแต่สงครามเย็นจบลงเนี่ยและเปิดประเทศมาเขาปฏิรูปโครงสร้างราชการมาแล้ว 5 ครั้ง 5 ครั้ง และครั้งที่ 5นะตอนนี้ดำเนินการอยู่ ปฏิรูปเพื่ออะไร ปฏิรูปเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน ประสิทธิภาพของหน่วยงาน ปฏิรูปเพื่อที่จะลดทุจริตคอร์รัปชันเพื่อที่จะรีดไขมัน แผนการปฏิรูปของเขาณตอนนี้นะครับเขามีแผนอย่างเช่น 1. ยุบกระทรวงหน่วยงานของเขาจาก 30 กว่ากระทรวงให้เหลือ 22 ของไทยเรามี 19 บวก 1 สำนักนายกนะครับ คือมันก็ยังเยอะไปอยู่ดี แต่ว่าเขาก็ยุบมาตั้งแต่ 33 มาถึง 22 จะเป็น 22 อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะลดขนาดข้าราชการออกไป 100,000 กว่าคน แต่ที่สำคัญอันหนึ่งที่เขาจะทำก็คือ เขามีอยู่ประมาณ 60 กว่าจังหวัด เขาจะยุบให้เหลือ 30 กว่าจังหวัด เพื่อประสิทธิภาพในการทำงาน เพื่อที่จะลดทุจริตคอร์รัปชันและคุณลองคิดดู โครงสร้างข้าราชการเขาจะเล็กกว่าของเรา แต่ประเทศของเขาประชากร100 ล้านได้แล้วมั้งของเรา 70 ล้าน 70 ล้าน นี่คือเหตุผลที่ประเทศอื่น ๆ แซงเราไป และเวียดนามเพิ่งจะแซงเราในแง่ขนาดของเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างผมก็เหมือนคุณทินนะผมเขียนบทความวิเคราะห์การเมืองไทยที่แบงกอกโพสต์ตั้งแต่ยุคสมัยคุณสมัคร ตั้งแต่วันนั้น อาจารย์ตั้งแต่สมัยสมัคร ตั้งแต่วันนั้น ครับ จนถึงวันนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรปัญหาอะไรเกี่ยวกับประเทศไทย ผมจบสรุปมาที่เรื่องเดียวหมดนั่นก็คือโครงสร้าง ครับ ระบบอุปถัมภ์โครงสร้าง ไม่ว่าจะประชาธิปไตยไม่ว่าจะเผด็จการไม่ว่าจะอะไรก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะสีไหนประหารก็แล้วแต่สุดท้ายปัญหาคือโครงสร้างระบบอุปถัมภ์ คือถ้าเราดูการคือถ้าเราสนใจเรื่องการอภิปรายงบประมาณที่เพิ่งผ่านมาเนาะในปี 70 เนี่ยเราจะเห็นเลยว่างบประมาณรายจ่ายของภาครัฐในปีเนี้ยปี 70 เนี่ยประมาณ3 ล้านล้านกับอีก700,000 หรือตัวเลขไม่จำไม่ได้เป๊ะมากนะครับ คุณคิดดูถ้าเป็นเขาเรียกถ้าเป็นบริษัทแล้วกันนะ ที่เรียกว่าเป็นไทยแลนด์อิงแล้วกัน ตอนเนี้ยค่าใช้จ่ายภาครัฐอย่างเดียวนะปาเข้าไปเกือบจะ 70% แล้วนะ หมายถึงว่าเงินที่จะใช้จ่ายปีนี้ทั้งหมดเนี่ยจะถูกนำไปใช้อะไร กับภาครัฐซะเกือบ 70% ที่เหลือตอนนี้อย่างที่คุณเอกนิติออกมาเริ่มออกจะมาพูดแล้วว่าเฮ้ยงบลงทุนหรือหลาย ๆ ท่านที่เป็นผู้รู้ทางการเงินก็ออกมาพูดแล้วเฮ้ยงบเรื่องของการลงทุนของประเทศจะไม่มีแล้วนะ ใช่เพราะไป ซึ่งอันนี้มันวิกฤตเลยซึ่งที่อย่างอาจารย์โก้บอกถ้าเราไม่มีงบลงทุนเนี่ยในอนาคตประเทศจะพัฒนาไงอะ ถูก เพราะเราเอาเงินไปใช้กับ ถูกเพราะเงินทั้งหมดเนี่ยเราไปอยู่กับการใช้จ่ายของภาครัฐหมดเลย ถ้าอย่างนี้ผมขอต่อเลยนะครับ อาจจะเป็นประเด็นที่รัฐบาลเตรียมเปิดโครงการเกษียณอายุก่อนกำหนดหรือ Early Retire ในปี 2005 งบประมาณปี 2570 หรือเปล่า ถ้าใครไม่ได้ตามข่าวนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเล่าสั้นๆ จุดเริ่มต้นของนโยบายนี้มาจากปัญหาภาระงบประมาณของประเทศ ที่รายจ่ายประจำอย่างเงินเดือน และสวัสดิการข้าราชการมีสัดส่วนที่สูงมาก จนแทบไม่เหลืองบประมาณไปใช้สำหรับการลงทุนที่อาจารย์แมวพูดเมื่อสักครู่นี้เลยแหละด้วยเหตุนี้สำนักงานกพ.จึงได้ศึกษาและเตรียมนำโครงการ Early Retire มาใช้ครับ โดยตั้งเป้าหมายที่จะลดจำนวนข้าราชการลงด้วยความสมัครใจนะครับลดลงให้ได้ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 คน ภายในปีงบประมาณ 2570 ครับซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับทางด้านของกฎหมายเนี่ยนะฮะก็คือท่านประกรณ์ นินประพันธ์ท่านได้เปิดเผยถึงการปรับหลักเกณฑ์ใหม่นะครับ
ว่าจะแตกต่างจากในอดีตที่มักจะกำหนดให้ผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะต้องมีอายุ 55 ปีขึ้นไปใช่ไหม ครับ ถ้าคุณจะ early retire คุณต้อง 55 ปีขึ้นไป หรือมีอายุราชการเหลือไม่เกิน 2 ปี แต่โครงการในรอบนี้ครับไม่ปิดกั้นอายุฮะโดยจะมุ่งเป้าไปที่กลุ่มข้าราชการอายุประมาณสัก 40 บวก 40 บวกเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมเพื่อให้คนกลุ่มนี้สามารถที่ถ้าสมมุติเกิดเขา early retire ออกไปใช่ไหมเขาก็จะมีเวลาในการไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือ reskill up skill อะไรก็แล้วแต่เพื่อเปลี่ยนสายงานก่อนที่จะแก่เกินไปที่จะรับอะไรใหม่ๆครับและการดำเนินการครั้งนี้นะครับจะไม่มีการบังคับให้ออกเด็ดขาดนะฮะแต่จะเป็นการยื่นข้อเสนอโน้มน้าวแล้วแต่คุณจะออกหรือไม่ออกแต่ไม่มีการบังคับซึ่งจากการซาวเสียงเบื้องต้นนะก็พบว่ามีข้าราชการให้ความสนใจอยากเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมากครับไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะแต่เขาบอกเป็นจำนวนมากและจะดำเนินการควบคู่ไปกับการลดคนด้วยนะครับ ครับ นี่อาจจะไม่ถึงขนาดปรับโครงสร้างนะอาจารย์โก้นะแต่อย่างน้อยเขาจะลดคนนะให้ early retire รัฐบาลยังมีนโยบายควบคุมกำลังคนภาครัฐไม่ให้เพิ่มขึ้นฮะ ครับ คือลดหรือเท่าเดิมแต่กูไม่เพิ่ม ฟีด ฟีดไว้กูไม่เพิ่มโดยจะยกเลิกตำแหน่งที่ไม่มีความจำเป็นในปัจจุบันยกตัวอย่างเช่น งานธุรการงานเสมียนหรือพนักงานพิมพ์เป็นต้นคำถามก็คือฮะทั้งสองท่านคิดว่าไอ้โครงการเนี้ยแน่นอนแหละอาจารย์แมวก็พูดไปแล้วอาจารย์โก้ก็พูดไปแล้วมันก็คือมันเป็นก้อนใหญ่มากๆเลยงบประมาณที่จะต้องมาเรื่องของเงินเดือนเรื่องสวัสดิการแต่ถ้าโครงการเนี้ยถ้ามันไม่จูงใจมากพอสิทธิประโยชน์ไม่จูงใจมากพอจะทำให้คน early retire อาจารย์ทั้งสองท่านคิดว่ามันต้องจูงใจถึงขนาดว่าเฮ้ยยอมที่จะออกจากความมั่นคงทางหน้าที่การงานของข้าราชการประจำได้หรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่าทำไมโกงข้อสอบ ครับ ของท้องถิ่นเขาอยากจะมาเป็นข้าราชการยอมลงทุนเพราะอะไร ครับ สวัสดิการ สวัสดิการ เงินเดือนแค่10,000 กว่าบาทถูกไหมแต่ยอมจ่าย 350,000 ยอมจ่าย 500,000 แต่เขาได้ความมั่นคง ถูก อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการถอนทุนนะแต่พูดถึงความมั่นคงคืออะไรสิทธิประโยชน์ต่าง คือ แล้วเขาอยู่ยาวไง คือไอ้สิทธิประโยชน์เนี่ยหลาย ๆ คนไม่เข้าใจเรื่องของสิทธิประโยชน์ของราชการนะที่มันมาเติมอยู่ในงบประมาณที่มันบวมเนี่ยส่วนหนึ่งคือหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นข้าราชการเนี่ยสิทธิประโยชน์เนี่ยมันกินไปถึงพ่อด้วย อืม พ่อแม่ด้วย แล้วก็ลูกก็ได้ ถูก ด้วย เพราะฉะนั้ ถู น ก ไอ้เขาเรียกอะไรงบประมาณที่เป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยมัน3 เจเนอเรชันเลยคือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องแปลกใจว่ามันจะบวมทีนี้ผมชวนคิดอย่างนี้คือว่า ผมฟังเมื่อกี้ที่คุณทินพูดเนี่ยเช่นปีนี้จะเอาออก 4,000 คน early retire ตั้งเป้า early retire 4,000 คนนะครับจะฟรีซด้วยอะไรด้วยก็แล้วแต่เนี่ยคือผมคือโครงการเนี้ยควรทำไหมควรทำแต่ผมคิดว่าเรายังไม่เห็นตัวเลขเนาะว่าเขาเรียกอะไรนะ เช่นการวางแผน เช่นนับจากนี้ 5 ปีข้าราชการในประเทศไทยควรจะเหลือเท่าไหร่ถูกไหมฮะ ภาพใหญ่ ภาพใหญ่เนี่ยเราไม่เห็นคือมันยิบย่อยๆเนี่ยผมคิดว่าผลสุดท้ายแล้ว มันจะไม่ได้แก้ปัญหาใหญ่ถูกไหมอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์โก้เขาพูดมาว่าผมก็จำไม่ได้แล้วนะอย่างตัวเลขของข้าราชการไทยเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดคือตัวเลขนี่ล้านกว่าคน ประมาณ1.7 ล้าน ใช่ไหมฮะ1.7 ล้านแต่ในขณะเดียวกันประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทั้งประชากรทั้งขนาดเศรษฐกิจ ถ้าผมจำไม่ผิดข้าราชการไม่ถึงหลักล้านน้อยมาก หรือแม้กระทั่งผมคิดว่าอย่างที่อาจารย์โก้พูดถึงเวียดนามเนี่ยผมว่าเราก็ต้องไปดูว่าโครงสร้างของที่เขาปรับเนี่ยเขาทำยังไง แล้วขนาดของข้าราชการเนี่ยควรจะมีจำนวนนัมเบอร์เท่าไหร่จะมีเขาเรียกว่าจำนวนเท่าไหร่คนเนี่ยที่สอดคล้องกับเศรษฐกิจของประเทศ เพราะผมคิดว่าถ้าเรามาทำยิบย่อยเนี่ยคือ 4,000 คนเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยจะเป็นearly ใครบ้างเนี่ยคือแล้วก็เบเนฟิตไอ้สิ่งที่คุณจะตอบแทนหลังจากเขาearlyเนี่ยแล้วผมเชื่อว่าอันเนี้ยจะยากเป็นไปไม่ได้ด้วยขนาดผมว่าโทษนะครับแบงค์สีม่วงกับแบงค์สีเขียวเนี่ยเขาearlyผลสุดท้ายเขาก็ต้องไปจิ้มออกเพราะว่าพอจะพูดถึงการearlyมันเปลี่ยนชีวิตคนมันไม่ได้ว่าง่ายนะถ้ายิ่งเป็นโครงการสมัครใจเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ตามเป้าไหมแต่ว่าผมเชียร์ให้ทำนะเพราะว่าเรื่องนี้มันสอดคล้องกับ
กับสถานการณ์ประเทศจริง ๆ แต่ว่าควรจะอยากให้คุณทางรัฐบาลเองเนี่ยมองให้เห็นภาพใหญ่กว่านั้นว่าเฮ้ยนับจากนี้ไปสมมติตั้งเป้าไปเลย10 ปีข้างหน้า คุณจะต้องมีราชการเท่าไหร่5 ปีข้างหน้า เป็น อาใค roadmap ออก roadmap เป็นรถแมพ roadmap ให้เห็นถูกไหมให้สอดคล้องกับ สถานการ ราย ณ์ จ่ายสถานการณ์แล้วก็รายจ่ายของประเทศ อาจารย์โก้จะเสริมอะไรไหม แต่สิ่งนี้ถ้าจะทำได้เราก็จะต้องมีรัฐบาลที่มีวิสัยทัศน์แน่นอนว่าต้องการที่จะสร้างประเทศชาติที่มีความโปร่งใสที่มีความเป็นธรรม ครับ แต่บังเอิญปัญหาของประเทศเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือว่าเราต้องเลี้ยงข้าราชการแบบนี้ไว้ เพราะว่าเราต้องมีข้าราชการและนักการเมืองช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันชงโครงการชงโปรเจกต์ โอ้ยอัน ช่วย นี้ กั ก็ น ตร แบ่ง ง เงิน เกิน ทอน อันนี้ก็ตรงเกินอาจารย์ มันจริงหรือไม่จริงล่ะ และพูดตามตรงนะครับ ถ้าเราพูดถึงว่าเราจะต้องผ่าตัดโครงสร้าง การให้ early retire เนี่ยมันเป็นเพียงแค่การบีบสิว ในขณะที่เราจะต้องผ่าตัดไส้ตัดพุงตัดหัวใจหมดเลย ใช่ มันไม่ได้มีความหมายอะไรมาก ไม่ใช่บอกว่าไม่ต้องทำนะครับ ดีที่ทำแต่มันเรื่องเล็กๆ มากๆ เพราะฉะนั้นอยากจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ประเทศไทยมันเหมือนคนที่ขาหัก แล้วไปหาหมอ หมอถามว่าขาหักเจ็บไหม คนไข้บอกว่าเจ็บ หมอถามว่าปวดไหม คนไข้บอกว่าปวด หมอให้ยาแก้ปวดไปทานแล้วให้กลับบ้าน แต่ขามันยังหักอยู่ ถูก นี่คือวิสัยทัศน์ของประเทศไทย ยุคแล้วยุคเล่า และถ้ามีใครบอกผมว่าประเทศไทยตังค์ไม่พอ สมมติประชาชนอยากจะสร้างรั้วกำแพงชายแดน รัฐบาลบอกมีตังค์ไม่พอ ผมไม่เชื่อว่ามีตังค์ไม่พอ ผมยกตัวอย่างให้ ไอ้ที่สตงของงบ 735 ล้าน ไปจ่ายค่าเช่าตึกที่ถล่มลงมากับทางรถไฟอะถ้าไม่ให้ตรงนั้นแล้วเอาตรงนี้ไปทำอย่างอื่น เรามีงบเพิ่มขึ้นไหม ที่จะทำอะไรเป็นสิทธิเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนจริง ๆ เพราะฉะนั้นปัญหาของเราไม่ใช่เงินไม่พอ ปัญหาของเราก็คือโกงเงินและผลาญเงิน แต่เรื่องนี้ต้องใช้ ผมรู้ว่า ล้ คุณจะไม่เชิญผมมานี่อีกแล้ว ผมทำให้คุณเศร้าตลอดเวลา ไม่สิเชิญ ทำให้คุณเศร้าตลอดเวลา ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ฟังอยู่นะฮะเปิดใจฟังแล้วก็ลองคิดวิเคราะห์ตามกันถูกต้องไหมครับก็ลองดูผมก็ไม่ได้ตัดสินนะไม่ได้ยืนยันนะแต่สองท่านวิเคราะห์กันแบบนี้คุณผู้ชมก็ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลจากแหล่งอื่นๆแล้วก็มาประกอบการพิจารณาแล้วก็การตัดสินใจของท่านว่าสิ่งที่ แต่เรื่อง ท่านพูดมัน แต่เรื่องนี้เนี่ยผมไม่คิดว่าเราพูดด้วยความรู้สึกส่วนตัวนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยประเทศไทยวันนี้มันถึงเวลาที่ต้องผ่าตัดใหญ่จริง ๆ คือไอ้สิ่งที่มันฟ้องเนี่ยมันก็ฟ้องมาในงบประมาณนี่แหละว่าวันนี้เนี่ยเรากำลังเป็นประเทศที่ถังแตก เรามีค่าใช้จ่ายเกินเขาเรียกนะมากซะจนเรียกว่าไปบวมในด้านใดด้านหนึ่งในเช่นค่าใช้จ่ายภาครัฐ ซึ่งผมคิดว่ามันหนึ่งการเออร์ลี่ก็ส่วนหนึ่ง แต่การรีออแกไนซ์เขาเรียกนะโครงสร้างทางเขาเรียกราชการนี้ก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเรื่องของการเอาคนออก เพราะฉะนั้นผมคิดว่ารัฐบาลควรจะมีรถแมพเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ควรจะวางแผนอย่างที่ผมบอกว่า5 ปี 10 ปีจากนี้ไปคุณจะทำยังไง รถแมพต้อง คือแล้วก็เขียนให้มันชัดเพื่อที่จะให้คนอื่นก็ต้องเดินมาทำต่อเรื่องนี้ได้ด้วย สิ่งหนึ่งที่อาจารย์แมวพูดไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วมันให้เห็นภาพเลยนะครับว่าจริงๆข้าราชการ1 คนมันไม่ใช่แค่1 คนนะที่ดูแลอยู่ ใช่ มันเจเนอเรชันข้างบน generation ข้างบน และเจเนอเรชันข้างล่าง ถูกต้อง มันกลายเป็นว่า1 คนเท่ากับคูณ 3 สมมตินะครับ ผม อันนี้คิดง่ายๆนะ ถูก ก็คิดดูแล้วกันสมมติว่าประมาณจากการที่จะต้องดูแลมันมี ครับ 1 แต่กลายเป็นว่าต้องคูณ ถูก 3 เท่ากับ 3 เท่าขึ้นมา 3 เท่า อันนี้ผมคิดแบบตัวเลขแบบให้เห็นภาพ ครับ ง่าย ครับ ๆ เพราะฉะนั้นการปรับโครงสร้างที่อาจารย์โก้พูดที่อาจารย์แมวพูดเนี่ยก็คงต้องไปดูว่ามันจะปรับโครงสร้างไงไม่ใช่แค่การearly retire คน แต่จะต้องไปดูเลยทั้งแผ่นน่ะทั้งกระดานน่ะ ครับ ว่าเราจะปรับยังไงเพื่อที่จะ ถูก ให้มันสอดคล้องกับเศรษฐกิจของเรา แล้วไปดูจากเพื่อนบ้านก็ได้ไม่ต้องไปอายหรอกก็ดูว่าเขาทำยังไง ถูก แล้วก็ ใช่ เรียนรู้สิ่งที่ดีแล้วก็เอามาปรับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งคือที่ผมเห็นด้วยกับอาจารย์โก้คือต้องทำเรื่องนี้ให้โปร่งใสถ้าเราจะทำเรื่องการปฏิรูประบบราชการเนี่ยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดการเลือกที่รักมักที่ชังอีกผมคิดว่าไหนเราจะทำเรื่องนี้เรื่องการปฏิรูประบบราชการ เรื่องของการมี KPI การวัดราชการที่ดีมี performance มีประสิทธิภาพต้องอยู่คุณจะเก็บยังไง แล้วก็ให้เขาเรียกนะให้จะภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ benefit อะให้ผลตอบแทน ผลประโยชน์อะไรก็ว่า ผลประโยชน์ที่ข้าราชการที่ดีที่เก่งมี performance สามารถดูแลครอบครัวเขาได้ยังไง คือซึ่งเรื่องเหล่านี้ต้องมาคุย ไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกนะเฮ้ยทำดีก็ได้เท่านี้
ไอ้ทำไม่ดีมันก็ได้เท่ากันอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เพราะผมคิดว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะอยู่อย่างที่ตั้งแต่ภาษารุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนาะก็อยู่กันไปเช้าชามเย็นชามใครทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่เดี๋ยว ถึงกระช่างไม่ถึงกระช่าง สิ้นปีก็ อ่า ได้โบนัสได้คันเลื่อน อ่า อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่าอันนี้ต้องเปลี่ยน อาจารย์โก้จะพูดอะไร เขาฝากเสนอครับคือที่สิ่งที่เราวิจารณ์เนี่ยสังเกตได้ว่าเราไม่ได้วิจารณ์ตัวบุคคล ใช่ใช่ ใช่ไหมครับข้าราชการมีทั้งดีมีทั้งไม่ดี ครับ เหมือนทุกองค์กร ทุกองค์กร แต่สิ่งที่เราวิจารณ์ก็คือโครงสร้างระบบและวัฒนธรรมที่กดทับคนเก่ง คนดี คนมีความสามารถ และเอื้อให้การโกงของคนเลวนั้นเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ที่ระบบอยู่ที่โครงสร้างอยู่ที่วัฒนธรรม ไม่ใช่แค่ตัวบุคคล ใช่ เพราะฉะนั้นสังคมไทยเราควรจะเลิกคิดได้แล้วว่าอ๋อแค่เลือกคนดีเข้าไปแล้วจบ เราน่าจะมีบทเรียนพอแล้วว่าไม่มีทางครับเลือกคนดีเข้าไปไม่มีทางจบนะครับ มันต้องเลือกคนที่จะเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้ระบบนั้นมันดี ระบบที่จะกดทับความชั่วความโกง และก็เอื้อต่อคนเก่งคนมีความสามารถปัญหาอยู่ที่ระบบที่โครงสร้าง ต้องให้คนดีปกครองคนไม่ดีให้ได้ ไม่ใช่ว่าคนไม่ดีมาปกครองคน ไม่เกี่ยวกับคนครับคนดีคนไม่ดีเราไม่รู้หรอกเราอาจจะเลือกคนที่เราคิดว่าดีแล้วกลายเป็นไม่ดี ถูก แต่คนที่จะทำให้ระบบ มันดี โครงสร้างนั้นมันดี เพราะฉะนั้นถ้าโครงสร้างระบบมันดี ใช่ ทุจริตมันมีแต่มันจะมีน้อย แต่ถ้าโครงสร้างและระบบไม่ดีเนี่ยไม่ว่าจะคนดีมีเท่าไหร่ ทุจริตมันก็เยอะอยู่ดี โครงสร้างระบบวัฒนธรรม คือระบบผมคิดว่าระบบที่มันโปร่งใสมันตรวจสอบได้ แล้วมันวัดคุณค่าของคนได้เนี่ยผมคิดว่าอันนั้นน่ะสำคัญ อย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับผมเห็นจากคอมเมนต์คุณผู้ชมหลายท่านถ้าพูดถึงเรื่องของคอร์รัปชันเรื่องของการจับทุจริตหรือว่าการปรับรูปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ผมอยากให้คุณผู้ชมดูสิ่งที่คุณตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์โพสต์ล่าสุดอีกอันหนึงนะฮะอันเนี้ยมันสะท้อนถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริง แล้วความอึดอัดสำหรับคนที่อาจจะมีจิตใจดีตั้งใจดีนี่ฮะเขาเขียนนี้ครับเจ้าหน้าที่ในปปชเริ่มทนไม่ไหว ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือถึงนักข่าว เขาให้ผู้ใหญ่ลงมาลุยเรื่องโกงข้อสอบเสียที เพราะข้อมูลชัดเจนมาก สงสารเจ้าหน้าที่ปปชที่ตั้งใจทำงานจริง ๆ และมีการแชร์โพสต์ก็คือโพสต์ของคุณพัทราพรโทษนะฮะคุณพัทราพรนี่คือผู้สื่อข่าวไทย PBS นะฮะเขียนอย่างนี้ครับ จับตาท่าทีผลปปชประชุมใหญ่ โกงสอบพรุ่งนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้ปปชตั้งแต่ระดับที่มีอำนาจตัดสินใจนี่นะฮะตั้งแต่ที่มีอำนาจตัดสินใจขึ้นไป ยังเงียบกริบเน้นออกเอกสารสื่อสารทางเดียว หลังจับโกงได้ แต่ภายในความเงียบกริบมีระดับเจ้าหน้าที่ปปชฝากส่งเสียงผ่านสื่อ ขอให้ปปชเร่งคดีโกงสอบกันเร็วๆสักทีอยากให้ผู้บริหารเปิดพื้นที่ให้สื่อเข้าไปสังเกตการณ์หรือไลฟ์ในส่วนการตรวจสอบคะแนนที่ปปชกำลังตรวจสอบอยู่จะได้เปิดเผยโปร่งใสเพราะจะได้เป็นธรรมกับคนที่ไม่โกงและเอาผิดกับคนที่โกงและสำคัญคือเขาอยากให้องค์กรหน่วยตรวจสอบของตัวเองโปร่งใสสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนอย่างแท้จริงเอาจริงก็มีอยู่จริงๆนะจับโกงสอบมาได้2 สัปดาห์กว่าแล้วยังจับใครยังไม่จับใครเจ้าหน้าที่เขาอึดอัดแต่ทำอะไรไม่ได้ขอบคุณนะฮะคุณพัทรพร มันก็น่าเศร้านะ นี่ไงครับตัวอย่างที่ผมพูดเป๊ะเลยก็คือว่าคนพยายามจะทำดี แต่โครงสร้างองค์กรระบบมันกดทับ ไม่สามารถทำดีได้ ถึงขนาดต้องมาขอร้องสื่อ ผ่าน ต้องขอ สื่อ ร้องประชาชนให้ช่วย exactly the problem คือ Mr. ฟังดูเหมือนน่าจะ Thank เป็น you, sir. ข้าราชการรุ่นใหม่ๆนะ อ่า ที่อยากจะ อ่า ทำงานเรื่องนี้ผลักดัน อ้าวอย่างนี้คุณผู้ชม คุณที่เหนื่อย ไม่ได้เราต้องสู้กันต่อฮะเราต้องมีความหวังนะฮะมันต้องมีความหวังคุณผู้ชมครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปพูดอีกประเด็นหนึ่งก็คือท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทธากรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคประชาชาตินะครับอภิปรายนะฮะเสนอให้ยุบกอรมนครับนี่ฮะบอกว่ากอรมนมีไว้ทำไมคุณผู้ชมมันทำงานซ้ำซ้อน เดี๋ยวผมจะมาเล่านะฮะว่าท่านวันนอเนี่ยท่านพูดว่าอย่างไร
และนายกรัฐมนตรีตอบอย่างไรในประเด็นนี้คุณผู้ชมครับแต่ขออนุญาตขอมอบเม็ดอมซิงพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาที่มี3สูตรนะฮะที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับให้กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับนี่นะครับเม็ดอมซิงพลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงพลัสซูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงพลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับไมบาซินครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้ท่านละ1 แพ็คแต่ผมขออนุญาตครับแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับขอบคุณมากๆครับจากอ้วยอันโอสถนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้นะครับที่ Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro มีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังนะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสครับขอบคุณมากๆนะครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่การเลือกอาหารแมวครับคุณผู้ชมใครที่เป็นทาสแมวต้องฟังทางนี้เลยนะครับการเลือกอาหารแมวสักมื้อไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับวันนี้ขอแนะนำอาหารแมวเหมียวเหมียวอาหารแมวเหมียวเหมียวนะครับอีก1ตัวช่วยสำหรับคนรักแมวครับเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์นะครับสารอาหารครบถ้วนและสมดุลนะครับถูกใจเหมียวให้ทุกมื้อของน้องแมวเป็นมื้อแห่งความสุขที่คุณมั่นใจได้นะครับหาซื้อได้ที่ร้านเพชช็อปและห้างสรรพสินค้าทั่วไปนี่คืออาหารแมวเหมียวเหมียวครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเหมียวเหมียวนี่นะคุณผู้ชมครับต่อกันที่แอปซิโรโนนะครับคุณผู้ชมเพราะห้องน้ำที่ดีครับคุณผู้ชมครับนี่ห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีครับแอปซิโรโนนะครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารนะครับและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีทแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำนะครับด้วยแอป Zerano หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ร้าน Thai Detergent Shop นะครับใน thailandpostmart.com ขอบคุณมากครับนี่คือแอป Zerano ครับมอบให้ท่านละ2 แผ่นนะครับขอบคุณมากครับให้ห้องน้ำของท่านสะอาดนะครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ครับนี่คือ BrainTech Tri Screen นะครับคุณผู้ชมครับเป็นจอเสริมสุดล้ำนะฮะที่สามารถทำงานพร้อมกันถึง4 หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อแสนง่ายครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยครับพกพาสะดวกอันนี้รับประกันเลยเพราะมันเบาจริงๆนะฮะกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ดด้วยนะครับโค้ดนั้นก็คือ Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับนี่คือ BrainTech Tri Screen นะครับคุณผู้ชมครับนี่4 หน้าจอเลยนะฮะคือจริงๆเนี่ยมัน3 หน้าจอตรงนี้ใช่ไหมนี่3 หน้าจอ1 2 3 4เนี่ยพรีเซนต์เวลาเล่นเกมอะไรแชทเนี่ยได้เลยนะฮะส่วนหน้าจอที่4ก็คือจอคอมของเราเองเสียบสาย USB Type C ใช้งานได้ทันทีฮะสุดๆฮะนี่โอ้โหทีมมาของผมถ่ายภาพมาใหม่สวยงามฮะ BrainTech Tri Screen นะครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละอีก1 ประเด็นสั้นๆก่อนที่เราจะลาจากคุณผู้ชมยังสามารถที่จะคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาหลากหลายเหมือนกันนะเยอะแยะถล่มทลายเลยนะเรื่องคอร์รัปชันนี่เป็นอะไร คอร์รัปชันนี่คือ คนรับไม่ได้ มันรับไม่ได้อยู่แล้วฮะโดยเฉพาะถ้าเราไปเจอกับสถานการณ์เราเองเราจะรู้เลยนะฮะ ทุกคนเคยเจอมาผมเชื่อถ้าเป็นคนไทย เจออยู่แล้วนะครับอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับในการประชุมกรรมาธิการงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2570 นะฮะเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับท่านวันมูฮัมหมัด มอมัตทากรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคประชาชาตินะครับอภิปรายเสนอให้ยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมนให้ยุบทิ้งเลยนะครับโดยท่านบรรณบอกว่าเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจที่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นแทบทั้งหมดและตั้งแต่รัฐประหารปี 2549 มีงบที่ไปหน่วยงานนี้ประมาณหลายพันล้านบาทนะฮะเอาฟังเสียงกันหน่อยครับ อีกหน่วยงานหนึ่งกรมนเนี่ยความจริงผม
ก็ไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่เพราะผมเห็นภารกิจของพวกเรามันซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นทั้งนั้นเลยนะอย่างที่ท่านวิระได้พูดถึงเรื่องหน่วยงานเมื่อสักครู่ว่าคนจะยุบได้แล้วคือหนึ่งคนก็ซ้ำซ้อนท่านไปเอาของหน่วยงานอื่นเข้ามาใช้นะครับแล้วก็เบิกวิเลี้ยงเพิ่มเติมนะฮะทำงานภารกิจเนี่ยซ้ำซ้อนกับสภาความมั่นคงสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมว่าซ้ำซ้อนเกือบทั้งหมดผมไม่แน่ใจว่าเหตุผลที่มีกมน.ขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรใช้งบประมาณไปหลายพันล้านหรือเป็นหมื่นล้านหลายปีที่ผ่านมามีความคุ้มค่ากับหน่วยงานนี้หรือไม่เท่าที่ผมติดตามดูนะครับว่าเดิมภารกิจกมน.เนี่ยไม่มีอะไรครับแต่พอปฏิวัติในปี 2519 นะครับสมัยพลเอกสุทธิที่ปฏิวัติแล้วก็มีรัฐบาลของ รัฐบาลต่อมาในสมัยนั้นก็ไปตั้งสร้างภารกิจกมน.ตั้งประมาณเยอะแยะเลยครับผมจึงเห็นด้วยกับท่านวิระว่าหน่วยงานที่ซ้ำซ้อนแบบนี้คืนงบประมาณให้หน่วยงานที่เขาทำอยู่แล้วทำให้ดีขึ้นคืนคนของหน่วยงานต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะฝ่ายปกครองทหารเรือทหารอะไรเนี่ยนะที่อยู่ในภาคใต้คืนให้หน่วยงานเดิมเขาทำจะได้ไม่ต้องซับซ้อนนะครับเพราะภารกิจที่เด่นๆนะของกมน.ผมยังไม่เห็นอะไรเด่นเลยถ้าจะพูดถึงเด่นนะไม่ก็เด่นอยู่อย่างเดียวนะครับ2-3 เดือนที่แล้วคือยิงสสภารกิจยิงสสมันเป็นหน้าที่ของกมน.หรือเปล่าผมก็ยังไม่ทราบครับจะปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่ท่านวิจารณ์แรงนะครับภารกิจเด่นของกอรมน.คือไปยิงสสมันก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้นะครับคุณผู้ชมครับสสทางภาคใต้คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าสสในพื้นที่ต่างหวาดกลัวหน่วยงานนี้นะฮะมากกว่ารู้สึกมั่นคงครับพอนักข่าวไปเจอท่านนายกก็เลยถามถึงประเด็นนี้ท่านนายกว่ายังไงอ่ะฟังกันหน่อยฮะสั้นๆครับได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกันบ้างไหมครับประเด็นดังกล่าวนี้ค่ะเรื่องที่ว่าจะขอยุบกอรมน.ค่ะมันจะไปยุบได้ไงกอรมน.อยู่คู่ชาติไทยมาตั้งกี่ปีแล้วใช่ไหมก็เมื่อวานบอกแล้วไงไม่ยุบก็ไม่ต้องกังวลนะครับมันไม่มีทางยุบหรอกครับกอรมน.กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเป็นกลไกอีกกลไกหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลนะครับสามารถขับเคลื่อนในการดำเนินนโยบายความมั่นคงได้คล่องตัวนะครับในขณะที่กองทัพก็จะได้ไปเน้นในเรื่องของการดูแลป้องกันประเทศป้องกันอธิปไตยกรมน.เราดูแลทั้งประชาชนดูแลถึงเรื่องสาธารณูปโภคอะไรทุกอย่างต่างๆท่านชัดเจนท่านไม่ยุบนะฮะคุณผู้ชมครับกอรมน.นะฮะคือหน่วยงานรัฐในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีที่ทำงานโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยการสูงสุดคุณผู้ชมครับนักวิชาการมองว่าการออกมาซัดแรงๆของท่านวันนอในครั้งนี้เนี่ยเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองที่ชัดเจนที่สุดณตอนนี้นะฮะในฐานะตัวแทนคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะงบประมาณของกอรมน.ที่ใช้แก้ไขปัญหาความไม่สงบตั้งแต่ปี 2551 นะจนถึงปัจจุบันนะครับฟังนะคุณผู้ชมตั้งแต่ปี 51 จนถึงตอนนี้นะสูงถึง 123,000 ล้านบาทแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความสงบสุขได้จริงใช่หรือไม่นักวิชาการเลยมองไงว่าท่านวันนอออกมาซัดเนี่ยเฮ้ยงบประมาณ100,000 กว่าล้านบาทตั้งแต่ปี 51 ถึงตอนนี้เอาอย่างนี้ทั้งสองท่านมองประเด็นนี้ไงอาจารย์แม่ก่อนนะคือผมเข้าใจว่ากรณีนี้มันพูดต่อเนื่องมาจากอาจารย์ธีระวีรพัฒน์เนาะว่ามันมีหน่วยงานที่ทางความมั่นคงเนี่ยเยอะคือหนึ่งในนั้นก็คืออะไรคณะกรรมการเสริมสร้างความสันติสุขอะไรเนี่ยมันก็มียุบยิบย่อยๆที่มาจากคณะของรัฐประหารต่างๆนี้กรมน.เนี่ยเป็นองค์กรที่น่าจะเก่าแก่ที่สุดแล้วตั้งแต่เขาเรียกนะยุคสงครามเย็นพูดง่ายทีนี้ไอ้บนภารกิจของกรมน.เนี่ยคือก็พูดง่ายส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการปฏิบัติการในทางลับซะส่วนใหญ่ในเรื่องของความมั่นคงทีนี้งบประมาณในแต่ละปีเนี่ยผมคิดว่าท่านบรรณก็พูดตั้งแต่เกิดเหตุการณ์กรณีไฟใต้เนาะคือตั้งแต่กรือเซะอะไรตั้งแต่ไฟใต้มาเนี่ยคือใช้งบประมาณไป100,000 กว่าล้านทีนี้คือคำถามคือว่าหน่วยงานก
กรมนเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยมันยังเหมาะสมกับสถานการณ์อยู่หรือไม่คือผมคิดว่าประเด็นนี้มันต้องมานั่งถกแต่ปลายท้ายๆที่ท่านพูดถึงไอ้ภารกิจไปยิงสสอะไรนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าบนเมื่อวานที่คุยกันเนี่ยบนภารกิจอย่างเงี้ยมันควรกลับคืนไปให้กับหน่วยการต้นสังกัดไหมอย่างเช่นกรมนถ้าคุณจะทำเรื่องเช่นเรื่องการรักษาความมั่นคงกองทัพบกคุณจะต้องมีบทบาทยังไงไม่ใช่มารวมเขาเรียกมารวมคือตอนนี้กรมนเนี่ยคือเป็นครอบคลุมหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานนะทั้งกองทัพบกกองทัพเรือรวมถึงข้าราชการที่เกี่ยวกับกระทรวงที่เกี่ยวกับความมั่นคงอย่างเช่นมหาดไทยไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีความซ้ำซ้อนอยู่ซึ่งผมคิดว่านักวิชาการเองเนี่ยที่ให้ยุบเนี่ยก็คือผลสุดท้ายแล้วไอ้หน่วยงานที่มีความรับผิดชอบโดยตรงกองทัพเรือว่าไงกองทัพบกว่าไงมหาดไทยว่าไงเขากลับคืนไม่ต้องมานั่งจัดองค์กรอย่างนี้ใหม่เพ เพราะในอดีตนะหน่วยงานนี้กอรมนถูกตั้งขึ้นโดยภารกิจคืออะไรครับปราบปรามคอมมิวนิสต์โดยเฉพาะแต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปกรมนก็ขยายบทบาทนะครับมันไปครอบคลุมปัญหาความมั่นคงทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดปัญหาชายแดนภาคใต้อาชญากรรมไซเบอร์จัดการกับผู้มีอิทธิพลลักลอบทำลายป่าตัดไม้ทำลายป่าภัยธรรมชาติจนไปถึงภารกิจด้านการพัฒนาประเทศคือไปครอบคลุมทั้งหมดซึ่งอย่างที่ผมบอกครับคือว่าอย่างเช่นสมมุติคุณจะทำเรื่องยาเสพติดตำรวจทำอะไรล่ะถูกไหมฮะคือหรืออย่างเรื่องของการที่คุณจะรักษาสิ่งแวดล้อมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆผมคิดว่ามันมีหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้ว หรืออย่างเรื่องความมั่นคงผมคิดว่าจะทำทั้งในทางตรงทางลับอย่างกองทัพบกผมคิดว่าเขาก็มีศักยภาพมีอยู่แล้วกองทัพเรือถูกไหมฮะจะเรื่องในด้านน้ำเรื่องการค้าขายของเถื่อนอะไรก็แล้วแต่นี่ผมคิดว่าก็ไม่ต้องผมคิดว่าหน่วยงานเนี้ยคือไม่อยากเรียกว่ามันเป็นหน่วยงานตกค้างตกยุคมาคือโอเคเพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่ผมบอกว่าคือผมไม่ได้มองแค่ว่ากรมนอย่างเดียวด้วยนะถ้าเราพูดย้อนกลับไปเมื่อกี้ว่าถ้าเราอยากจะปฏิรูประบบราชการทั้งหมดมันต้องลดหน่วยงานที่ซ้ำซ้อนและนี่ก็เป็นหนึ่งในซ้ำซ้อนอาจารย์ก็มีความคิดเห็นยังไงไหมฮะสุดท้ายเลยครับคุณทินวางโฟล์รายการได้ดีมากเราด่าเรื่องโครงสร้างราชการมาตลอดแล้วก็มาจบด้วยตัวอย่างของโครงสร้างราชการอย่างที่ว่านะครับก็คือกรมนเนี่ยภารกิจก็คือว่ากำจัดภัยคอมมิวนิสต์มีมาตั้งแต่ปี 2508 แล้วตั้งแต่ก่อนเราเกิดโดยซ้ำไปทีนี้สงครามเย็นจบไปแล้วคอมมิวนิสต์หายไปหมดแล้วทุกวันนี้คอมมิวนิสต์เก่าก็มานั่งเป็นรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นมันหมดไปแล้วเพราะฉะนั้นกรมนนั้นหมดภารกิจแต่หมดภารกิจไปแล้วมีความต้องการที่อยากจะใช้งบประมาณต่อเพราะฉะนั้นทำยังไงก็สร้างจ็อบขึ้นมา create job ขึ้นมาจะได้มีหน่วยงานนี้ต่อจะได้ผ่านงบประมาณต่อและก็โดยเฉพาะพอมีภัยภาคใต้ขึ้นมา3จังหวัดภาคใต้ก็มีเหตุผลมีข้ออ้างแล้วนี่ไงเราจะต้องมีกรมนผ่านเงินไปแสนล้านแล้วแต่พูดอย่างแฟร์พูดอย่างเป็นธรรมนะครับผลงานประสิทธิภาพเราวัดด้วย KPI ถ้าเอา KPI ไปวัด20 กว่าปีแล้วไฟลุก3จังหวัดภาคใต้และยังเป็นอย่างทุกวันนี้แฟร์ยุบเถอะครับไม่มีประโยชน์ล้มเหลวถ้าเอา KPI มาวัดนะ KPI วัดล้มเหลวครับยุบสิยุบเถอะคือผมคิดว่ามันมีหน่วยงานที่ทำคล้ายๆกับอย่างเช่นกรมนอย่างเช่นสมมุติสภาความมั่นคงอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็บางทีบางเรื่องมันก็ถ้าบนภารกิจนะนอกเหนือจากที่ท่านมันบอกไปยิงยังอะไรเนี่ยคือผมคิดว่าเรื่องภารกิจหลักๆอย่างเงี้ยสภาความมั่นคงต้องลงมาดูไหมต้องมาทำก็บอกว่ามันก็มีความก็เลยมีความทับซ้อนมีความคนดูช่องนี้เขาเก่งมากเลยผมใบ้ว่ามีคอมมิวนิสต์มาเป็นรัฐมนตรีเขาตอบถูกหมดเลยเขาเดาถูกหมดเขาดูช่องนี้เก่งเอาเป็นว่านี่คือถกไม่เถียงวันนี้นะฮะก็ดุเดือดนะฮะตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีนี้แล้วคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเอาเป็นว่าสิ่งที่เราพูดอยู่แล้วก็พยายามฉายภาพไม่เห็นนะฮะว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เป็นอย่างไรและแน่นอนเราก็ยังก็ต้องส่งกำลังใจไปให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้ประเทศชาติมันเดินหน้าได้อย่างสง่างามนะครับก็จะเป็นใครก็แล้วแต่ก็ส่งกำลังใจไปให้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับเราทำหน้าที่สื่อนะตอนนี้นักวิชาการนักวิเคราะห์ก็มาในรายการมาวิเคราะห์สถานการณ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะฮะขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับอาจารย์โก้ครับสวัสดีครับขอบคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือถกเถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ